เจอโลและดอกหอมไก่จำปียอดมอนซอดเอียงพาใหญ่ตัวสวนงามใบดอกเกี้ยวกินกูเข้มขาวเข้มแดงดอกคำพูจูส้มทุกชื่นตูมีแผ่วป้านจังก่อนแก้วมหาวานและดอกเครืออ่อนดอกกุหลาบมอนขยอมหลังฟ้าพี่ตังสายทองบัวตองกาบดอกโกมเฟืองฟ้าเอ็งจานมีหลากหลายอันพวดเพียดอกตาลมสังมางามพังพร้อมนาคือผู้ละหงดอกคำไตและดอกไข่ยงดอกบัวละวงกาลงบ้านเจ้าทั้งดอกฟาราปีและดอกเขียวเก่าดอกเกตเก้าและดอกคำปล่อยเอื้องดินเอื้องแซะและเอื้องตามปล่อยตั้งเอื้องป่าหอยยังมางามเช่นลำปีใหม่มาถึงมาตึงจอดจำสั่งมาเปิ้งล้ำแสนงามดอกเอื้องคำและดอกเอื้องเฟิงติดตามล้ำกิ่งเนื่องนาขึ้นสั่งมีทั้งดอกอมสายจีฮุบจีมั่งออกเรียงลายบักกังบักกายไปแพ้ลมแรงตั้งดอกปูนาพุทธชาติเป็นแจงตั้งนางแย้มกาสะลองจีขาวมีตั้งดอกปูนมีตั้งดอกอ้าวดอกจุ่มป่าแล้วหล่นลงเต็มปืนน้องไหนนะกินหอมตะลบกัดอกตันตื่นหอมคืนอาณามวนบุผามาลาดอกซอยเก็บเอามาเต็งห้อยนาจอยป้ากันจัดแจงแต่งดาบันน้อยน้ำข้าวมินสุ่มปล่อยใบสักเก่าดำหัวเพื่อชำละล้างมั่งความมองมัวพ้นออกจากตัวดำหัวลดน้ำตามหีดคอยเดินมาต้องจอดจำกะเกียมอย่างน้ำใบสาละสลงพงเข้ามินเหลืองก้อยเอาใส่ก้นตั้งส้มปล่อยมนปนดูดอกไม้มาลิดอกจีสารลปีคำไตคำฝอยปืนใจตั้งน้ำอกน้ำหอมเยี่ยมใส่สลุงขันเงินขันตองตาบุปะดำนองดำอ่อนก่อนเก่าจักได้ใจส่งองค์พุทธารูปเจ้าพ่อแม่แก่เท่าเก้าเงาวงตามีตังละมาทุกปุบพาราชาเปลี่ยนผูกแต่งดามาลาดอกไม้เป็น
เอาน้ำส้มโปยล้างน้ำสับปะช่วยกันกาแกงหมักสมหมักแบงมินีพำลวน เรื่องตะการะกะเกียมจนทวนบอกคือขาดดวนตามโบราณสมัยกินข้าวลำปากเกี่ยวหมากลำใจพี่ร้องยิงใจบอกว่าเดียวรีดมา มีตังต้นเตียนปักเวียงเต่งแสงเบ่งปิ่นจันเล็บพุดโกศลต้นหมากเบ่งนั้นตามจันมงคลหมากสาวสี่พลบ่ฮือปนขาดเคิน จากนั้นก็ตะแวงแปลงยังต้นเพิงโบราณแต่นั้นปนใจ30 ตองจ้างแปลงจ้างปลูกให้ถูกตามกองจัดแจงไม่ต้องยิบห้องแต่งไว้ สวยมากสวยปูจะไปลืมเนออายมากสุ่มนั้นใส่เปิ้นใจมากไหมเขามินส้มปล่อยจะใส่ตัวไปน้อยตึงใจตัดลายไว้พร้อมเจ้าน้อยตึงใจ เขาตอกนาและขังดอกตอมจัดดาแต่งยองหาบุญห้องเอิญเจิดชวนไปน้ำหัวพ่อเจ้าเจ้าฝุ่นมูลตาลตาอ่อนนา ตาลายล้ำข้าวตุ่มข้าวนมเป็ดที่คอนขายอมสุดภาษาลวดแทง ไม่ออกสถาประกันเตือนแพงข้าวเหนียวข้าวแป้งละบะเป้าน้ำตาลกันเถิงละวันเน่าหนุ่มเท่าเทียมดังของกินขวาตาลกินเรื่องไว้เรียบร้อย ขนมบาตาลหวานเพื่อน้ำอ้อยอันที่ห่อน้อยๆขนมจอกยองคืมข้าวต้มหัวงอกขนมใจลืมดาไว้ก่อนคืนตาลวันผูกเจ้า นมปาดนมเกลือเพื่อเหลือลูกเต้าข้าวตะปะข้าวละข้าวแคบข้าวแตนข้าวนมลาวีตูก็คือข้าวเหนียวแดงมอกตาวันแรกแจกพี่แจกน้อง เด็กแข่งกินนายนอ ครับลำเต้นเอาเป็นน้องเนอ ข้าวต้มข้าวควายกอกใหญ่เป็นกลมขนมสลาอ่อนขนมปองใส่ทงขนมอวดเจ็ดและข้าวนมวงเปลวขนมก้อนข้าวต้มน้ำปลา ต้มเปล่าๆน้องเนอ ล้ำขนาดนะลูกเนอ ข้าวต้มถั่วดินจิ้มกันเตะเจ้าปั้นสมลำบะป้าด้านใต้ใส่ขันคือยายแผ่วข้าวต้มกล้วยไม่ดำหัวแม่อุ้ยนะ เยี่ยมไว้พร้อมข้าวป่าอาหารของกินของตาเยี่ยมไว้จนพร้อม ปีใหม่ต้องการกินวางต่างตอมมีแผ่วเส้นร้อนนางปองแคบหมูมีตังปากบวงมีตังปลาทูเก็บมาจูบักตุ้งตอดที ปะนอ ครับของกินพื้นเมือง มี ครับ เพียวจิ้นทอดมีเพียวจิ้นปิ้งปลาเอ็ดอุ่นปิ้งดูกลิ้นลำเนื้อหอดนึ่งจิ้นไก่ใส่ใบบัตตาเสือปีใหม่เมืองเหนือยังมาเบิ้งเจนลำ วันตังขานล่องตังมาจอดจำหนัวกันยิ่งล้ำลา
มด่วนพักไฟเก็บมาใส่จูลำแต่รู้เลี้ยงดูพี่น้องวันพยาวันของด้านหลายคนดำหัวอุ้ยหมอนบัดลบลายหายสูญวันปักปีนั้นกินแกงบัดนุนจะได้มั่งบุญตามโบราณว่าไว้กินแกงบันนุนวันจะได้ไปเช็ดถีเด้อผีนะครับพี่น้องครับของกินละเมืองเหนือละเหลือเมืองใต้มาสมใจไฟคะแนนแกงทั้งเล็กและใส่อัวกลมของตามมีความพร้อมนะพ่อแม่ปิตาสบายวัดหาแต่งดาฟักเสือดวงจิตดวงสายดวงใจไฟเกี่ยมแผ่วพาเสือถึงบ่อละกำขอป้าอุ้ยคำปันเฮาตานเตียวสะนอหาสินนินนอตานคำพ่อแม่อุ้ยอันนี้อย่าพูดคำพ่อเนาะปืนลุกลอยตัดสินแม่อุ้ยถ้าจะดีนักหนาผ้าสลงเอาตาลอุ้ยตาผ้าตองนั้นนะเอาตาลป้าอุ้ยน้อยหลายอุ้ยนะครับโอ้มันมีหลายอุ้ยเลยหน่อยปนเอาใจมัดเอวแป้งแผ่วผ้าต้อยซื้อมาละบาทน้อยก็คือผ้าขนหนูจะเอาตาลอุ้ยแก้วเอาตาลอุ้ยจูจัดแจงแต่งดูเร็วไว้บ่จ้าซื้อมาเป็นโลก็คือผ้าเจ็ดหน้าดำหัวลุงป้าทุกหัวตัวตนปีใหม่แก้วมหามงคลตานผ้าหนูขัวทรงกุศลตึงเลิศแล้วครับผมอันนี้ส่งนักนะแม่นอผิวพันวันน่าจะเป็นวักดังแก้วมดใสผ่องแผ้วอาพรปุ่นตัววัวซ้อนแม่คู่ตัวข้าจะตามตีนจกแม่แจ่มฟ้านะเหมาะกับงามสุดยอดนะแม่มีสับปะตำราดูกันลูกไม้หัวบันบริบานเต่งย้อยยืนยอดไฟมีหลายบ่อน้อยต่างกล้วยต่างอ้อยละเป็นถอยนักเหลือมะม่วงสุกข้าวมะเป้าเป็นเครือมาถั่วมาเขือหัวปลูกลูกไม้เอาปากกันลกใช่เฮ้ยแม่พ่องเด้อบัดเต้าละบัดแตงจัดแยงหาได้ใส่ตัวกันไว้บัดไหลบักเทียมมีหอมบัวมีตังหอมเทียมพี่เกลือกระเทียมวางเวียงใบพร้อมสป้านอบริวารเช็คกะปิด้วยเนาะอาจารย์จวนเป็นขบวนกลุ่มกรปากันนาแอนฟ้อนหัวห้องส่งเสียงฟ้อนเจิงฟ้อนดับมาตบประภาพคอเอียงม้วนหยังตึงบะเปียงต่อตึงสลอกันไปบ่ม่วนงานเต้นนอช่วยกันกาเก่งกันถึงเรียบร้อยเอาน้ำส้มเคยเกณฑ์อยู่จุ่มอยู่แย่งทำตอนเลิศแล้วจุ่มเนื้อเย็นใจมดใสของแพ้วเถิงปี
มเปิงควรแก่กาลางเวลาพี่น้องอาเปิ้นฟังกันหลายบ้านจะขอแม่บัวตอนแม่เจ้าห่างตุงใหญ่ก้อยปัดเคาะปัดให้ก่อนจะลาลงหางจีบก่อนที่จะยอบยัง อันข้องม่วงมอง32โซโคกรถสะพานโลกแม่จะไล่ฮือไก่ตึงเราบอกว่าเจ็บนอกเจ็บในแม่จะไล่ไปจักรวาลขอบฟ้าเคาะ16ตึงบอกฮือมาตำเคาะ13บอกฮือได้มาทาตึงจะปัดที่ลูกพาหลานข้าไปหน้าคือเจ้าว่าสาบาน ครับผมอันนี้แม่บัวสอนเปิดปัดข้อคือพี่น้องเด้อครับ ข้อปีข้อเดือนแล้วก็วันก่อนยามข้อตีบักงามคือหนีไปไกลไกลคือตกออกเขตประเทศเมืองไทยเจ็บนอกขอให้เจ็บในอย่าต้องติงบอกว่าเจ็บก็ว่าติงบอกว่าเมาหัวเพราะโลกบ่มีหัวเจ็บตัวและเจ็บตอง ก็อย่างก็แม่ครู ข้อที่มันบ่มีผัวนะคะ จตุรังคตังตีนพคาตังเก้านักคตฤกษ์เจ้ามีอยู่27ตนข้อ12ราศีพัดเปลี่ยนเวียนบนข้อรุ่มอย่ามาจนข้อบนอย่ามาไกลแม่ครูบัวตอนจะปัดข้อปีเก้าปีอายขวัญชัยจะปัดข้อปีใหม่ตึงข้อเจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยใครขอเพื่อมันใดฟังมาปัดไปหมดนะพี่น้องครับ ไปเสียงเนอะลูกเนอะ บอกว่าข้อนา13บอกว่าน้ำ15ข้อหลังข้อนาคือระงับดับหายสะปะกังบนก็ได้อันตรายคือตกตามเส้นหมายคือลายตามเส้นไฟไล่ข้อคือขายเงี้ยข้อนีสะปะข้อละบาดีตึงบาละเอาเป็นใบ ไปเสียงเนอะ จีบคือข้อนีภาคใหญ่ เพราะว่าเป็นข้อเป็นไฟและเป็นอันตรายและแม่จะไล่หวนในป้ายตึงข้อเดือนข้อวันข้อปีข้อบาดีน่าจะไล่หัวออกตึงบ่าวว่าข้อละเจ็บเก่าเมาหัวติดเนื้อเป็ดตัวติจะไล่จะทอดตึงบ่าวว่าข้อเขี้ยวเว้าหัวงอกตึงอย่าไล่ออกโว้ยโว้ย โอ้ข้อเที่ยวเบ้าหัวงอกนี่มันข้อคนเท่า หน้ากาจะขอปัดขอละติงจะขอปัดน้ำตกไปกันละตกตาสาตาปุยขอฮือมันนี่ละออกไปละบุยบุยขอหามยามสวยอย่าได้มาต้องขอคือพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขในสุขบาสวรรค์ลุกม่วนกันตะพี่น้อง ปัดไปหมดนะแม่น้อง ปัดแล้วเนอะข้อปีเดือนวันยามอย่างแม่ก็ปัดหมด เลยข้อเตยสังขารบอกให้เหลือไว้เกี่ยวข้อข้าฟันบันเนื้อข้อประหับละประหารตกไปขอกฟ้าลายจักนักละวานข้องร้ายภัยมารอย่ามาปานแถมซ้ำข้อน้ำท่วมภาคใต้ข้อไฟไหม้ภาคเหนือตุกล้ำตุกเหลือตุกเหลือตุกล้ำคือข้อหม้อตัวไฟคือข้อไหลตัวน้ำอย่าได้ปิกมาซ้ำมาลายที่ จ้าตุเตียมาพูดเพียงว่าดังก็ช่วยมั่งเนอะ ครับบอกว่าข้อหน้าปีเก่าบอกว่าข้อปีใหม่ข้อน้อยข้อใหญ่จะไล่หัวมันหนีข้อลมหลวงที่มันมาหัวปี มันจ้างมาตีหลังข้าเฮือนไหลข้อไทยข้อเพศข้อเหตุข้อการไล่ตัวปูตังคารบอกคือได้หันปิกย้อน ได้เสียงแหละล่ะเนอะ อีหมดละหมดลืม สปาคอพอแล้วเฮาจะไล่ออกบ้านข้อโคนขี้คานหนีไปไกลสปะละเป็นอันตรายอุปตะวันอันตรายละบอกคือได้มาไกลข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อขี้คานการบัจังยะจ้างใจอยู่มาตึงวันเขาจะตุกจะไล่อีเมจะขอไล่ออกบ้าน เอา ถ้ามันอย่าพ่องไอ้หน่อยคุณใดอย่าก้อยว่าขี้พานโตไปนั้นจะถ้ากินกับไข่เงินคำนั้นเป็นปัจจัยจะไล่ข้อไข่
ออกไปเสียงปัดเธอติงลูกปัดเธอติงหลานคนใดมันยากการคือได้เป็นพ่อเลี้ยงครับข้อขี้ค้านี่ก็ปัดนะเนาะโอ้ปัดออกมาเยอะก่อนตะปะตุกตะปะตกตะปะโรกตะปะไผ่ตะปะเคาะจังไรจะปัดไปไกลตาป่าปะเคาะป่าปะลักคานาโรคะไพญาตุกขาอุบาทปัญจมาเรจิโนนาโทเสกถานะโมเอาพุทโธโอวัดปัดตึงเคาะจันไรปัดตึงเคาะอุบาทปัดตึงเคาะละไพญาตไพญาสะบักเคาะลูกเลยปัดไปหมดนะพี่น้องครับข้อเมื่อคืนละบาหันข้อเมื่อวันเบาคู่ข้อเมื่อไปก็เมื่ออยู่อย่าได้มาติดตามข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อหูบข้อน้ำอย่ามาตามมาต้องข้อในปัดออกข้อนอกปัดถอนลวดขอแม่บัวซ้อนปั่นปอนฮือพี่น้องอันจ๋าขอแม่อุ้ยบัวซ้อนปั่นปอนฮือพี่น้องเนอแต่ข้อเป็นไฟก็ปัดไปแล้วปีใหม่แก้วเขามาถอดมาถอนต่อจากนี้ขวัญใจบัวซ้อนและจะมาอวยพรให้เจ้าพี่เจ้าน้องขอมนุษย์สัมพันธ์เมื่อมีงานและมีการเกี่ยวข้องเฮาฮักกันเป็นพี่เป็นน้องขอคือมันถูกต้องก้องทำน้องนับปอนปีใหม่นะครับเนอถึงไผละจะมีเงินเป็นแสนเป็นล้านอย่างนั้นละมันติ้งบ่เหมือนกันถ้าว่าคนเฮาบ่มีมนุษย์สัมพันธ์บ่ฮักเป็นกันมันติ้งอยู่บ่ได้แถมว่าจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีบ่มีสัมพันธ์ไม่ดีถือว่าเป็นคนลายนี่นะฮักกันแต่งกันต้องฮักกันนะลูกประชาธิปไตยนะลุงเนอตะปีติโยวิวัฒชันตุภายแพ้แด่พระหุคนฟังตั้งของคือได้เป็นเจ้าเงินคือได้เป็นเจ้าทองสิ่งทรัพย์เข้าของเนืองนองเบาน้อยคือได้มีอายุมันแก่ยืนยาวตามกำโบราณว่าได้สาวปลายร้อยกันมีลูกหลานจิตใจไฟห้อยขอคือสอนอยู่ถอยฟังกันขอคือเป็นเด็กดีเนาะอยู่คือมีใจไปคือมีโจกบุญมีพี่โพดได้อยู่ม่วนกินบานขอคือพี่น้องได้กาแม่นขายมันกินจะไปผ่านตาลจะไปเสียงฟังต่อแม่บัวสอนกับไอ้ขวัญชัยคือมีจกมีจันปันได้เป็นพ่อเลี้ยงปันได้เป็นแม่เลี้ยงลอยมากะมดเนาะเหมือนกันล้อนคือได้เป็นพ่อเลี้ยงคือได้เป็นแม่เลี้ยงบักอินซ้ำย้ำเสียงเป็นมหาเศรษฐีก็ขอได้อยู่ดีกินดีสินธรรมมันมีอันนั้นเป็นที่พึ่งก่อนน่าจะรับก็คือได้เงินปันถ้าจะฝันก็คือได้เงินหมื่นถ้าลูกหลานคนใดจะเตือนก็คือได้วันหมื่นนาวันปันนี่ล่ะสาธุผู้สมดังกำปอนแม่บัวซ้อนเนอมาฟังขวัญชัยกับพี่แม่บัวซ้อนจะเอากำปอนมาปรับเป็นของขวัญนะจะปันติ้งลูกติ้งหลานนะจะปันติ้งแก่ติ้งเข้าก็คือได้สุขผูคือสโมสรสูงดังกำปอนแม่บัวซ้อนเมืองปางเลยน้องกันว่าพี่น้องรับคือฝันได้เงินหมื่นบาทกองมือตาตื่นฮือฮิได้เงินเศษมีหนึ่งละสมองสองมือสองแขนมันเตื่อมมันแดนมันตึงดีเจนลำอุอากาศะเป็นกาถาเงินดีดวงเศรษฐีถึงจะมีมากำน้ำพดน้ำทนคืนน้ำมนต์เลิศล้ำถึงจะจูช่วยกำคนฟังไปท่องเนออุอากาศะนี่นะกาถาเศรษฐีเนาะแม่นเนาะกันว่าพี่น้องมันหาจ้างฮิเพื่อเจริญบุตรที่เหลือแต่เก่าแต่หลังอายุวันโนสุขังนับพลังปันปอนผู้ฟังผู้จองผู้บ้านฟังต่อหมดงานนิกากันป่วยขอให้รวยขอให้รวยได้เป็นเจ้าเงินล้านจีค
บายใจคือได้ป้อนส่งป้อนไฟตั้งต่อนี้ไปละตะวันไปนาสมกำมักกำพัฒนาป้อนนายเมบัวสอนอย่าเอามาปั่นว่าคนใดปั่นขายมันกล้าขอคือปั่นล่ำมาปั่นเลยอันนี้มันก็น้องแม่เนาะชีวิตพอลำบากนักแกอย่าไปหวังกับเสอย่าไปเนกับหวยบักกึดมาสร้างเมื่อใดมันจะโดยกึดโดยสร้างโดยมาติงและจะได้กดฟังกำเมื่อเชื่อมีบัวสอนมีที่อยู่มีที่นอนมีเงินทองเหลือใจนะเอาบักขี้ขานเนอะไอ้เนอะและนอนกันมานะคนหันก็ขอคือคนฮักกันว่าพี่ตักก็ขอคือพี่ฟุมมหาเสน่ห์ไหลมาจุ่มนุ่มมหานิยมคนจมจื่นสูมียกมีลาบมีสง่าราศีงานเดินเงินดีเหมือนกันจูผูเธอได้มวนเพราะสนอกำอูมีแต่คนหลิงลูยินดีก็อันนี้ต้องบ้านเป็นมหานิยมแล้วเนี่ยครับผมโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามขอคือได้งามพร้อมจะตาราศีตกเลิกใจยานามากาละเศรษฐีอยู่ดีกินดีให้รีขาดความแต้มตั้งนอกมันจะฮ้อนเป็นฟืนเป็นไฟก็ขอคือตั้งในนี้เย็นไปอย่างน้ำจีบใส่เย็นเจนลำชีวิตของเฮาเราเป็นคนล้านนาตั้งแต่เกิดมามีแต่สุดฝืนนะขอภัยจะไปล่าไปลืมวัฒนธรรมของโบราณบางเก่าตึงละบัดว่าเสียงจ้อยเสียงซอละเสียงบีสีละอันเสียงตีเป่าของโบราณนักว่าของบางเก่าจะฝากกับลูกเต่าล้านนาผมช่วยกันรักษาวัฒนธรรมของเฮาไปตั้งหน้านะครับบ้านบ้าของเฮาละติงดีลำค่าลูกค้าหลานค้าจะรักษาศิลปะละปืนบ้านล้านนาช่วยรักษาช่วยกอบกูตุกอกตุกใจสมัยประเดี๋ยวนี้นะไปถามลูกไอ้แก้วไอ้ตาคนใดก็ว่าบ่ฮู้โอ้บ่ฮู้หินเก่าห้อยหลังเนาะอีแม่อิดใหญ่เป็นข้อนะเป็นไผก็ปักไปล่วงแล้วมาต่อปีใหม่แก้วจึงม่วนงานหันตาไปปอยังลากเอาปอนมาปั่นเอาอานะป้อลุงแม่ป้ามาช่วยกันฮักช่วยกันส่งเสริมเฮ็ดเก่าห้อยเดิมไปนาสืบมรดกบ่เฮอตกตามเจ้าอยู่กู้ดินกู้ฟ้าล้านนาไทยโอ้อีแม่ต้องมาลืมหน่อยเนาะเปิ้นว่าคนสืบคนละเปิ้นว่าไม้สืบไม้อุ้ยหมอนเปิ้นแปลงไว้อยากฮือเสื่อมสูญหายของดีมีแล้วอยากแล้วแปลงใจไกลอย่าหนีจากไฟไปเป่าหิ่งห้อยศิลปะปืนบ้านล้านนามาช่วยกันรักษาบอกคือมองตามก้อยการรักษาเนอะจีมงามเหมือนก่อนกันมาช่วยรักษาคือเป็นมอนละดกอ่อนยุได้ชาวโกเขามาช่วยกันรักษาอายุของอีนี่นาเจมาแล้วก็ใจบ่ได้ปืนตึงว่าสังขาราธรรมความงามจะต้องนำมาใจขอฝากกับลูกหลานคนใหม่ซื้อไว้ปิ่นคุณนะความดีพี่น้องคนฟังที่เปิ้นฟังต่อมาแต่เจ้านะครับขนบธรรมเนียมและประเพณีล้วนเป็นของดีมีสง่าราศีถ้าหากคนเข้าตายไปเป็นผีมาตึงบ่มีภัยจะจากเก่าอ้างจำไว้เด้อลูกเต้าเหล่าหลานช่วยกันสืบกันสานให้มันดีเย็นลำและนำปากันมาสอนเรื่องปีใหม่สงกรานต์ขอคือลูกคือหลานช่วยสืบสานเอาไว้
ปืนเมืองเรื่องประเวณีปีใหม่เมืองหรือประเพณีสงกรานต์ของล้านนาจ้อยโดยแม่ครูบัวซอนถนอมบุญหรือแม่ครูบัวซอนเมืองป้าวครูภูมิปัญญาไทยโครงการสืบสานตำนานซอปืนเมืองนักดนตรีสล้อประกอบการขับจ้อยครูอุดมหลีตระกูลเพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์ประเวณีปีใหม่เมืองและร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนาขอเชิญรับฟังได้ณโอกาสบัดนี้ครับสาลีสุขีเพิดแพ้วปีเก่าล่วงแล้วผ่านไปตามกาลเฮามีอายุบรรลุสังขารปีใหม่สงกรานต์เข้ามาจอดจังวันที่13 เมษามาตั้งเดือน7เหนือเฮาม่วนลำสักผ้าสักหัวสะหัวอาบน้ำเพียวทางที่บ้านวัดวาที่นอนหมอนมุ้งอาพรวัดทาชำละกะยังคือมันเปียงปอย14 ทวน2เกี่ยมของบ้านน้อยของกินจิ้มจอยลอยดินข้าวป่าอาหารข้าวหวานและกินบอกว่าหมากมีหยังโมลีเปิ้นห้ามปากให้ดูไล่บุกติงเป็นวันบดีวันเน่าบูดทรงวันห่อข้าวนมวันห่อข้าวต้มพ่องไปคนใส่วัดบ่าวสาวอูกันเนื่องนั้นเบียดยัดอูจ้าหยอกเล่นกำคมใส่โยห้องนาดน้องเอียวโกเอวเล่นห่วมจมบะกอนบาบ้าถึงวันทวน3วันที่15พญาวันมาม่วนล้ำคุณสังขารจะมาโพดกรรมมาปันจุกหือใจญาเยี่ยมโอตานะทุกปังบุพาเอาไปปูจาอาบน้ำพระเจ้าเพื่อให้มันหายจากความโศกเศร้าเป็นการบรรเทาโศกทุกข์ตามประเพณีมีมาตามยุคของคนแก่เฒ่าเดิมทีวันที่16เป็นวันปากปีเปิ้นทำพิธีว่าส่งเคราะห์บ้านกินแกงบะนูนจะมูนจะมันถ้าเหลืองเปิ้งกวนม่วนล้ำดวงเศรษฐีจะมีจอยกำบะมีเหี่ยวแห้งแรงลอยมีวันนะเป็นว่างงามโซไป
ถุงข้าวดุมกาวอย่ามาคนนี้อ้อยหน้าละเมืองขอพรจากพระตาหนุ่มผ้าเหลืองขอให้ลุงเรืองตัวเมืองตัวบ้านวันที่17เข้ามาจอดจังเป็นวันปากเดือนนั้นเล่าดำหัวเจ้านายไปกันแต่เจ้าพระสงฆ์แก่เท่าครูบาพ่อแม่แก่เต้าปากันไปหาเมื่อถึงเวลายามปีใหม่แก้วทำจิตทำใจสดใสผ่องแผ้วตั้งใจในความฉันทะน้ำสุกันโทและโภชนะยะตามแบบเบาโบราณซ้อมสุกลูกเป้าปะเต้าบัดตาหางสาวเจ้านั้นปากันแต่งต้มใส่ผ้าพื้นเมืองสีดำมองเก้าผมปั้นโมยอวดจ้องจิเต่งต้มข้าวบ่าวสาวโหดร้องเอาผ้าหนีโปมัดเอวก้องดอกมะลิห้อยยาวเป็นแถวสาวก็เซลโคดน้ำบ่ออายปีใหม่เมืองเหนือม่วนเรือเมืองใต้เป็นประเพณีเก่าเนิ่นของเก่าเฮามีของดีข้างคืนเหมือนดังถูกคนเอาไปขอเจ้าพี่น้องอย่าคือสูญหายรักษาสืบไปตัวเมืองตัวบ้านเป็นประเพณีบ่มีย่อนยันที่ถอยโบราณแต่เก่าแม่บัวสอนจ้างสอเมืองเป้าขอฝากลูกเต่าคนฟังอย่าเอ็กซิเดนของเจนเก่าลังคือมันจีหลังกู้ปีใหม่แก้วอย่าเอ็กซิเดนของเจนเก่าลังคือมันจีหลังกู้ปีใหม่แก้วก่อนและนายเธอที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวิหารพระเจ้าหลักแห่งสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 21 วัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ติดต่อ 0819515864 093-140-0386สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหมู่เฮาจ้างสอคณะดาวรุ่งจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญทุกท่านรับฟังสอพื้นเมืองล้านนาเรื่องประวัติการตามสลากพัด
ซอโดยพ่อครูกวนดาเชียงตาและข้าเจ้าแสงเอ่ยสุริยมนจากนี้ไปขอเชิญเจ้าพี่ในน้องรับฟังซอพื้นเมืองเรื่อง ประวัติการตาลสลากได้แล้วเจ้าบริจาคเป็นการกุศลดีไว้เดือน12เป็นกะเก่งจัดดีเมืองเหนือเฮาเมียประเพณีสันลาของกินของตันบริวารหมู่มาถวายบริจาคป่วยสลากทองบุญพี่ใจเก่าเน่าเมินขอเจิญสัตว์รับอ่านชื่อขันรับพร้อมกับขากุลวันนี้ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นจะขอส่งบุญผลหนุนท่านไว้ได้จัดขึ้นมาจิ้มโดยศรัทธาผู้ค้าทั้งหลายเหนือใต้ตั้งเดือน12ฮอดต้องเดือนนี้เมืองเหนือเฮานี่เป็นที่เล่าขานประเพณีพื้นเมืองสืบเนื่องมานานเรื่องกินเรื่องต่างสลากหักไม้ฝูงหมู่ทายยุกและทางยิกามูลรัฐสัตตาตุกออกเหนือใต้ร่วมกันจัดงานดาตันนี้ไว้เป็นประเพณีใหญ่สืบมาจะต้องจัดงานตันสลากพัดนิยมจัดช่วงกลางพรรษาเป็นการสืบสานด้านศาสนาของพระพุทธศาสนาแห่งเจ้าปะก่อนเข้าวัดนะเข้าว่าเฮาได้สุดมาเจนได้เจนเบานี่แหละน้อแหละน้อนายมองของกินของตามบริวารเลือกคัดแต่งสลากกะพัดประวัติหลายปีได้มาจากประวัตินางยักษ์ขีนีได้จัดมือมีประเพณีเมื่ออันหวังเป็นหนตางมะขาตังเที่ยวใดนี่และน้อและน้สืบสาน
ถวายวัดบ้านเฮาบอกเป่าประกาศโยมญาติทั่วทิศเส้นจากพละกิจถึงวันติดวันเสาร์งานสลากกับพัดจะจัดที่วัดเฮาสอดเจ้าภาพมาเมากำหนดเอาวันนี้คัดห่างเหินข้าแด่พระสงฆ์ผู้จันเลินข้าพเจ้าได้เชิญมาฮับตามที่นี่สำหรับวันนี้หากเป็นวันดีจะได้ทำพิธีต้านสลากครั้งหนึ่งและน้องการกินการตามวงวานต้นบัลละได้สืบมาจากพระพุทธศาสนาวันโกนบัลละวันพระกบัลละจำศีลภาวนาอย่าฮือได้ขาดต้องกระจำศีล5ศีล8ศีล10ตึงมาฮือพิษธรรมะโอวาทเข้าวัดเข้าว่าเป็นธรรมะทายาททำบุญตักบาตรตึงวัดบำรุงศาสนามาฮือเสื่อมสุดถ้าเป็นเจ้าพุทธจะต้องได้จ้อยกันทำนุบำรุงปรับปรุงผู้อันตึงศาลาหอฉันหอธรรมว่าอีจ้อยกันอุปถากจ้อยกันอุปธรรมเข้าวัดเป็นประจำตั้งธรรมบ่งจริงและน้องนาดีเจ้าพุทธก็บาปวันดีละต้องได้คำธรรมะพระพุทธศาสนาทำดุบำรุงวิหารศาลาวัดวาวาบังเอิญย่ำแย่มาช่วยกันเป็นแม่ออกสัตตาสืบศาสนาพระพุทธแต่บอกว่าคนเฒ่าบอกว่าคนแก่ตึงละอ่อนป้องแม่เป็นเจ้าพุทธที่ดีจะต้องมีธรรมะขออย่าได้ละทำบุญกุศลทำบุญตักบาตรเหือขัดสักคนจะได้พ้นวังวนวัฏฏะโศกเศร้าวันโกนก็บัลละวันพระก็บันีมาร่วมสร้างความดีสามัคคีเจ้าจริงและน้องคณะศรัทธาหัวว่าหัวฟัดก็ได้มีการจัดสลากพัดกู้ปีตั้งเดือน12เดือนนี้ก็ดีได้จัดคือมีประเพณีสลากสามมาเป็นช่วงพระสงฆ์จำพรรษาฝนตกลงมาเวลาน้ำมากเป็นช่วงเจ้าบ้านพักผ่อนว่างจากที่การทำให้ทำนาจัดประเพณีแต่ละปีละวันงานสลากกาพัดปฏิบัติเสาะหาผลหมากหากไม้หาได้นำมาแล้วสานกล้วยตาฉลอมน้อยๆเขียนเบอร์สลากเอาไว้เป็นกองเอาครัวสิ่งของใส่หันเรียบร้อยจีและน้องเป็นว่าตั้งสันหลักเขาก็ว่าตั้งสันหลักเงินทองสำหันแยกลำบากพอจะใจจิ้มโดยศรัทธาผู้ค่าตั้งหลายแม่ยิงพอใจนั่งใจเต็มวัดแค่ตันอันยังเขากันยังนาบัดันมาจักตกจับสารเป็นกลัวเป็นมัดเป็นทุกเป็นเงียบลำบากชัดๆแล้วเขาจะจัดหน้าท้องยังก็ยังบัดตันเต้วเนี่ยเหือมันแล้วหัวอกกับหัวใจ
แล้วจะจัดงานจัดการอย่างเงี้ยได้ค่าถึงบ่เข้าใจทำไมบ่บอกค่ายังบ่ซื้อคู่เหลืองมาเป็นสร้างค่าท่านมาเป็นเวียกเป็นการไปสันกุยสันสังจริงและน้องสมัยก่อนนี้ยังบ่มีน้ำคุกที่ใส่ของบรรจุมาต้องการความสวยตัดไม้จักตอกวัดหมอกสานกุยจะเอาใส่ของตุยการเข้าวัดเริ่มต้นใจเจนสมัยโบราณเพราะว่ากุยสารประโยชน์สารพัดประโยชน์ใจสอยให้มีก้อยเด่นชัดเขาลือเลือกคัดเอามาเป็นหัตถกรรมตามธรรมชาติตามกำลังสามารถที่เฮาสะหาตัดไม้จักตอกแบบบ้านนอกบ้านนาตามกำลังศรัทธาวักมาหาได้สมัยตาก่อนน้ำคุยังบ่มีเพิ่นเลยใจวิธีสานโกยจากไม้จีและนอบ้านเมืองสมัยเปิ้นใจน้ำคุเอาของกันมาจุฉลุลายสวยๆบ่เดียวบรรจุตึงคุตึงโกยใจประโยชน์ได้โดยคุโกยสองอย่างแล้วเขาจัดดันก็ยังระบาดันเป็นเวียกเป็นการมาเขียนเบอร์ติดข้างยังหันบางคนซอดเดียวซอดย่างหาตุตีเขาจ้าจัดนักกาว่าบ่ฮู้จักกามีจำเป็นตุอยู่ในยังบ่เอากวยเกณฑ์เขายังมาเอ็นเรียกเกณฑ์แผ่ตุเจ้าว่าบ่เหมือนกันกาสะปี10 ปีสะปีก็สะปีนั้นเราจริงและน้องตั้งสลากมังกะตั้งสลากอันนี้ส่งมีมากแปลงสลากถวายเจตนาศรัทธายิ่งใจมีจุดมุ่งหมายจะตามสลากตุภากันนักมาหูจักตามไทยจะตามตนในกระทำใจลำบากก็เลยเขียนเบอร์แปลงเส้นสลากคือตุเจ้าจกยากองไปปัจจัยวัตถุได้บรรจุไว้ท่าแต่บ่ฮู้ว่าจะต้านตนในโดยเจตนาศรัทธาเลื่อมใสซ้ำตนไปในก็มีหลายบานน้อยเลยเป็นสลากคือพระสงฆ์จกเอาเป็นของเปิ้นของเฮาตึงฮับเอาเรียบร้อยจีและนอเป็นจุกเป็นเนี่ยการสลากกาพัดแล้วเขาจัดการเมื่อภายในของกินของตันอาหารปัจจัยที่เขาตันไปตันเหือไผ่พ้องเดือน12เป็นเปิดป่วยเป็ดป่วยผีมีเหียกู้ปีเนอเจ้าว่าพี่น้องพี่กะพี่ซื้อยื่นมือย่อซองมาเฮาเต้าห้องเสียงดัง12เป็นปล่อยผีปล่อยเป็ดได้ยินตุเจ้าเด็ดข้าพอเสียวสันหลังจะต้านให้คนตายก็จะไม่คนยังบอกฮือข้าฟังก็ยังฮือได้เปิ้นจัดต้านไปหาภัยคนใดหอนเขาต้านไปถึงของกินของใจจีและน้องของกินของต้านบริวารแต่งคิดได้จัดต้านอุทิศด้วยจิตกุศลเป็นความเชื่อพุทธศาสนิกชนขอฮือต้านกับตนเอาไว้ไปหน้าเมื่อล่วงลับไปจักได้เป็นของต้านรับกุศลสาพานกายขึ้นจันฟ้าห้องกะอุทิศญาติมิตรปู่ป้าที่ตายความหน้ากุศลของกินของต้านบริวารแต่งคิดได้จัดต้านอุทิศด้วยจิตกุศลห้องกะตานฮือพี่น้องของตนที่ตายจากเมืองโคดมิ่งม้อยความหน้าห้องถวายไว้ในพระศาสนาห้องกะสร้างวัดว่าประวังขึ้นจันทร์ฟ้าจีน
ลักเก้าพัดในบะจุงบันตามที่ข้าหันดึงบันเดี๋ยวนี้สลักเก้าพัดจดตามคันลองตั้งเดือน12ฮอดต้องเดือนนี้ข้าใครถามหาความเป็นมาอย่างนี้ขอฮือสู่ปีสลากกาพัดสลากกาพัดข้าใครหูป่าวัดว่าสืบมาจากยังข้าหันต้นการแผ่วโกยแผ่วสั่งข้าบ่หูยังใครฟังสักหน่อยแรกเริ่มเดิมทีประวัติมีอย่างใดมันเป็นภายในเริ่มไว้เรียบร้อยและน้องในพระคัมภีร์บาลีกล่าวไว้เริ่มในสมัยครั้งพุทธกาลสลากกาพัดประวัติการตามมีมาเมินนานเช่นพระพุทธเจ้าในพระสุตตันตคุทธกนิกายจะขอบรรยายตั้งปลายฮอดเก้าอารัมภคถาพระพุทธแห่งเจ้าทำบทเริ่มเก้าตำนานข้างพระพุทธเจ้าประทับอยู่หันที่เชตวันมหาวิหารพี่น้องเอาอาศรัทธาวงวานนั่งในวิหารพระเชตวันเมื่ออันพระองค์ได้ตรัสประวัติหนหลังเทศนาให้ฟังถึงเรื่องนี้นั้นและนอสลักเก้าพัดมีประวัติจัดแน่สืบมาเจ็นแต่สมัยพุทธกันแล้วข้าขอทำติดตามตำนานอันเรื่องการตันสลักเก้าพัดเริ่มแต่มันเป็นอย่างใดความเป็นมาเป็นไปบอกเมื่อชัดก่อนบอกบัดทุกก่อนบอกบัดตัดจะไล่ไปอยู่วัดซักเอาไปอบรมเห็นละมั้งแล้วตัวยิ่มไปมาอ้างแผ่บาลีคำพีบางเก่าเจนพระพุทธเจ้ามามันก็ยังบ้าหันถ้ามันหูแต่ผมจะแย่ทำมันที่เชตังวันวิหารเมื่ออันพระพุทธเจ้าตรัสเล่าอันยังหมู่ศรัทธาฟังที่นั่งอยู่นั้นและน้องตามอารัมภคาถากล่าวไว้มีข้าวคั่วทุกไร้ได้ในอัตตาฐานะยากจนขัดสนเมินมามีแม่มารดากระบุตตาลูกเต้าลูกของเจ้าซ้ำเป็นป้อใจป้อสัมมาตายวำไวแล้วเล่าอยู่กัน2 คนดิ้นรนข้ามเจ้าแม่นี้กะเท่าเหลือทนยังมาคัดสนแม่จะสะเมียใหม่ให้ลูกเหี่ยสักคนอย่าตัดความกังวลพ่อแม่มันเท่าแม่เหมือนไม่ได้ฟังบ่มีความหมายเห็นบ่เหมือนก็จะตายจากลูกแล้วเราจีและนอประวัติมีมาศึกษาแต่เป็นว่ามีแม่ไม้แก่อยู่กับลูกบุตรดาซ้ำเป็นแม่ไม้ผัวตายเหียกาตีสู่อู้มาข้าก็จึงเชื่อพ้องซ้ำอยู่ด้วยกันแม่ลูกก็2 คนฐานะยากจนบ่มีพี่มีน้องอยู่กัน2 คนเขาถ้าจะง่อมแม่ใครอุ้มละอ่อนตายลูก2 คนทุกจนยากไรแม่ใครได้ลูกไปเอามาสึกจึงใส่ชนะวันลูนะแม่จะได้สร้างใบจะได้ลูกของนายเป็นลูกหลานแม่เท่าแม่มันมีใจใครได้ลูกยิงเอามาเป็นกู้ปิงไปยิงนั้นลังและน้องเหมือนไม้ไก่ฟังเหมือนไม้ไก่ห้อยมาเมื่อก็จะย้อยมิ่งม้อยลาตายลูกของแม่นั้นก็จะเป็นป้อใจแม่ได้อีนายมาเป็นลูกไปอยู่ตัวกันมาหลายฟ้าหลายปีลูกเฮายังบ่มีในต้องในใจมาลังดูข้าเอาเขามาเป็นไปมีลูกบัดใด
ใส่เป็นมันลูกไปใหม่ข้าซ้ำซ้อมาบัดจับกันกลางมาลูกของมันเป็นมันตึงกู้แล้วจากนั้นมันจะเนี่ยอย่างใดหาข้าก็มาสั่งกาบอกมากอมลูกเรื่องพงเรื่องธรรมที่นำมาอู้ขอนายปอฟูฟังมันก็ห่างม่อนเข้าแล้วนายแม่เท่าจะเนี่ยอย่างใดกันถ้าเป็นสมัยนั้นในปัจจุบันเปิ้นนิยมกันไปทำเด็ดหลอดแก้วลูกติดบัดติดไปทำกิบก็มีเพราะมันเป็นวิธีสมัยนี้เฮียแล้วจริงและน้องเมียเก่าคนนี้บาดมีลูกได้แม่เสาะฮือใหม่บ่ฮือได้คัดสนแม่จะฮือไปเอาเมียใหม่แหมคนจะได้ตัดกังวลแม่ตนแก่เท่ากำนี้แม่เท่าเจ้าก็เสาะหาเอาเมียใหม่มาฮือลูกตัวเก่าจนเมียคนใหม่ได้ปามานลูกเต้าแม่เท่ายินดีใจมาถึงเมียหลวงนักสวงต่ำก้อยบุญเฮามันน้อยต่ำต้อยนักหนาบหันเมียใหญ่อยู่ในสายตาความริษยาเจ้าก็มาเกิดได้กูจะต้องวางแผนสักอย่างสักอันที่จะกำจัดมันบ่เว้นบ่ไว้จีนและน้องเป็นว่าเมียหลวงนักสวงต่ำก้อยประเดี๋ยวมีเมียน้อยมาซ้อนอยู่ตั้งหลังซ้ำเกิดหัวใจเดือดไม่อุลังผู้สั่งมาจังแม่ผัวตัวเก่ายันแควยันกลางตาฟังใส่แม่ผัวมันตึงนะบักตัวยังผัวของเจ้าแล้วมันจะเนี่ยอย่างใดนั้นแล้วขอหัวสู่เจ้าเมียหลวงนักสวงดำก้อยบาเดียวอีเมียน้อยมันเกินหน้าเกินตาต้องยักหือเมียน้อยมันด้อยราคาเป็นแผนการสั่งจ้างบอกมาหือได้มันจะกำจัดเมียน้อยอย่างใดโดยวิธีไหนให้สู่ขใจบอกไว้ฟังเนอจีมและน้องอีนางเมียหลวงนักสวงคุ้นคิดจึงปรุงยาพิษมีฤทธิ์ถึงตายมาได้ปรุงยาก็เอามาทำลายมีจุดมุ่งหมายฆ่าลูกเมียน้อยสัมว่าเมียน้อยมาปล่อยปลามันกูจะต้องจัดการคือมันเรียบร้อยนี่เป็นยาปรุงบำรุงลูกน้อยคือมันกินก้อยกินมันเมียหลวงปรุงยาเอามาฮือน้องบำรุงคันต้องถูกต้องเหมือนกันเมียน้อยได้กินก็ยังยาของมันบ่ฮู้เรื่องสักอันเมียหลวงกันแกล้งเมียน้อยปวดต้องรำร้องเร็วปันปิดยาของมันทำมือลูกแทงจีและน้องเมียหลวงคนนี้มันบดีแต่พ่องข้าลูกกันในต้องเมียนายเมียไปภายบ่หูบ่หันกับมันสักลายมันเมียชุดใหม่ข้างใต้คำต้องที่เมียหลวงคนนี้มันบดีนักหนามันซอกพุงยาชนิดเน็ดพ่องจนลูกเมียน้อยตายคำในต้องยังบัดตันปองซอกก็บ่หูแม่ผัวก็บ่หูสะใจมันแต่รู้ถึงบักผัวบักกำเป็นว่าเรื่องนี้นั้นเมียในทำข้าถึงจะจำไปเล่าเหนือเล่าใต้ถึงผัวถึงแม่ผัวมันจะทำอย่างใดข้าจะทำต่อไปจะได้โจดจำไว้จีนและน้องลูกของเมียน้อยเรียบร้อยในตั้งกูอย่างชอบมองถูกต้องในใจว่ามีเสียบน้ำนำมาตำต่อไปเมียน้อยเสียใจอะไรลูกน้อยกะตึงแม่ผัวและผัวของมันนั่งให้ต้อยกันตึงวันบัดน้อยมาคึดเสียดายลูกของเมีย
ดวงไทยหลายเดือนต่อมาพันยาเมียน้อยได้ตั้งต้องเรียบร้อยสมดังตั้งใจเป็นเตื้อที่ส่องมาคัดข้องอันใดก็มาดีใจต้วยกันตึงบ้านอีนางเมียหลวงมันฮ้อนสวงนักหนาเพื่อจะต้องเสาะหาวิธีกำจัดนางและน้องเมียน้อยตั้งต้องสมป้องใจเจ้าพ้องว่าลูกเก้าของเจ้าแท่งใดถึงผัวถึงแม่ผัวตั้งตัวก้องใหม่กำนี้ถ้าบัดใจกำนี้ถ้าบัดแทงลูกคนที่หนึ่งถูกเมียหลวงทำลายลูกคนที่สองของนายถ้าบ่เมียภัยแกล้งเป็นเบนเป็นกรรมมาด้วยนำสะแมงเมียหลวงก็ซอกแกงตายเมียหลวงมันบ่ปล่อยเมียน้อยแน่แน่บ่ต้องได้แก่ออกมาพอโลกามันก็หาวิธีตั้งนางน่าจะเนี้ยอย่างใดจะแกล้งนางเมียน้อยมันจ้างกลัวบับมาขนับติดมันจะฆ่ากาจะฟันมึงลูกมันสุดดอยจริงและน้องมันมาตั้งต้องเตื้อสองแถมเหมาะกำนี้กูอย่าซอกไปตั้งแผนการกูจะกำจัดลูกน้อยกำลังมันจะต้องเอาแผนการอันเก่ามาใจกูจะเอายาปรุงมาฮือมันกินบำรุงคันเมื่อต้องมันมาใหญ่คือเมียน้อยมันกินลงต้องใส่เมียหลวงมันจะได้วางยามันลงในไส้เกิดเป็นปัญหาสักวันสองวันลูกมันต้องออกมามันมาส่งอุราอีเมียหลวงมันแกล้งเกิดเป็นก้อนเลือดแดงเดือดออกมาเมียหลวงบับหนาเนี่ยคือลูกมันแทงจริงและน้องเลือดเต็มวังขาย่อยมาเป็นพวกเมียหลวงมันสวกถึงบักกัวบักกำคนที่หนึ่งมันก็เป็นคนทำละอ่อนตาดำยังบัดตันได้เกิดคนที่สองมันก็แค่แถมมันได้วางแผนวิธีลำเลิศลูกนางเมียน้อยยังบัดตันได้เกิดมาตายก่อนกำเนิดมันเป็นแผนการของเมียหลวงทั้งนั้นคนที่หนึ่งก็แทงคนที่สองก็แทงมันมาปั่นแกล้งแบบบ่มีเหตุผลลูกนางเมียน้อยตายไปสองคนใจผู้สนเต้นางเมียหลวงมันถึงบักกลัวบักอันยังทั้งปวงบักกำใหญ่หลวงเต้นางคนหนึ่งจริงและน้องคนแรกก็แทงคนสองก็แทงเมียหลวงมันแซงนักหนาถึงผัวและแม่ผัวก็บัดนั้นสั่งกาหลายเดือนต่อมาพันยาเมียน้อยก็เกิดมีต้องปามันติดตามเป็นครั้งที่สามเป็นที่เรียบร้อยกับนี้เมียหลวงบ่ฮู้สักน้อยว่านางเมียน้อยมันมาเมียหลวงมันบ่ฮู้นะเพิ่นมาทำไมละถึงผัวและแม่ผัวก็กลัวลูกจะแท้งเป็นไผมาแกล้งใครหูแจ้งแต่ตาบ่ฮือเมียน้อยได้ออกตีนใจค่ะบ่ต้องออกมาคือไผหันสักน้อยจนต้องบ่ใหญ่บ่มีไผได้หันเมียหลวงก็บ่ทันได้หันสักน้อยจริงและน้องเมียน้อยกำนี้จะเป็นดีแล้วถ้าจะได้ลูกเต้าสมเจ้าตั้งใจตั้งผัวและแม่ผัวตึงบักกัวอันใดเพราะเขาตั้งสงสัยเมียหลวงวันนี้เขาบ่มีหลักฐานจากเอาความผิดมันไผก็บาหันตัวมันเต็มที่เมียน้อยจะได้เกิดลูกกำนี้เมียหลวงบ่ฮู้ขี้เมียน้อยปามันขับปากานาปกปิดไผบ่หัวสักนิดว่า
มันมีในกันเมียหลวงก็บ่ฮู้ก็แจ้งหัวมันเป็นที่ฮู้กันแม่พ่อและผัวข้าเมียหลวงมันบ่ฮู้เมียน้อยป้ามันบ่ฮื้อไผ่ลังควันฮื้อนางตำจังจีและน้องเมียน้อยอุ้มต้องปุ่มป้องปุ่มใกล้ไผ่ตึงบาดได้ไปหู้ไปหันกำนั้นเมียหลวงก็ขึ้นในใจมันสงสัยเหมือนกันเพราะประหารเมียน้อย7-8 เดือนนี้มันไปที่ไหนก็ว่ามันเสียใจหนีไปเรียบร้อยแต่ก่อนยังหันตัวมันจัดบ่อยมาเดี๋ยวนี้เมียน้อยหายไปมันปิกไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มาละก้ามีอยู่วันหนึ่งเมียหลวงนี่เล่าพบว่าแม่เท่าผัวเจ้าจัดไก่มันปกห่อเข้าเอาไปฮื้อไผ่เป็นว่าเอาไปฮื้ออีเมียน้อยซึ่งว่ามันกำลังประมาณกูจะต้องจัดการฮื้อมันเรียบร้อยเสร็จหูละและน้องก็เป็นตาสดก็บ่อาจลดได้เมียน้อยต้องใกล้เมียหลวงไปปักหันไก่จัดแน่ข้าจะปล่อยมันแหว่ากูบังหันมันบัดตันกูหลอกในโลกนี้ความลับมันบ่มีขอโทษทีกูบ่ใจขาดจอกเล่นกับไผ่บ่เล่นจำเป็นได้บอกมอกกูจะต้องได้ออกบ่ปล่อยไว้แน่ต้องใกล้ต้องแก่มันก็ต้องได้มันจะจัดการต้องนั้นอย่างใดข้ามาสงสัยในใจตักกี้เพิ่นว่ากะกบจังออกซ้อนกันแน่ปักกำนักแกเนื้อนางคนนี้จริงและน้องเมียหลวงใจบาปมันซาคนละเป็นว่าเขาเนี่ยมาฮื้อเฮาหันจนต้องเมียน้อยใหญ่ขึ้นใหญ่วันกูต้องกำจัดมันในวันนี้แล้วเลยหาช่องทางคัดขวางขึ้นมามันเลยลักเปลี่ยนยาที่ในขวดแก้วเมื่อนางเมียน้อยได้กินเข้าไปแล้วเปรียบมันนกถูกแก้วคืนมามันถึงจะเอาชนะผลได้แต่เมียหลวงนี่แต่เมียหลวงใจไม่กูสมใจแต่ลูกต้องมาซ้ำแก่ตายแน่นักหนาลูกนางคัดข้องตายคำต้อง3 คราจนมรณาไกกาเสียได้จนนางเมียน้อยข้าคอยเสียใจจนอกแตกตายไปพร้อมกับลูกไทยจีและน้องลูกคนที่สามันติดตามไล่ข้างเมียหลวงพี่บ้าพี่บักนาทิพย์ให้ลูกของเมียน้อยมันก็ก้อยทำไรมันได้ค่าไต่วำไว้จากลูกสงสารเมียน้อยน้ำจะย้อยออกกระตาลูกเมาละนาเวทนาเศร้าโศกเนี่ยยังได้แหมแสนปีประโยคแล้วนางจะเนี่ยยังได้หลวงใจต่ำและยำชั่วช้าใจมันมาบ้าไล่ฆ่าลูกได้จิตใจของมันทำด้วยอันใดแล้วต่อไปจะเนี่ยอย่างใดจากนี้เรื่องมันจะจบมอกอีกาหาฆ่ากันไปมาบ่ใจกาเรื่องนี้จริงและน้องนางเมียน้อยน้ำตาย้อยตาตกอกเจ้าแม่อกมันโดนจกแก่นตาลูกนางเมียน้อยมาปล่อยมอละนา3 ครั้ง3 คาบ่ได้เหมือนตาผ่อนโลกก่อนที่เมียน้อยนางก้อยจะตายทุรนทุรายใจกายเศร้าโศกก่อนที่จะดับจิตม้อยมิดจากโลกข้าจะขอล้างแค้นโดยไปข้าขอพาทานาจะโดยมาล้างแค้นบ่ว่าซ้ำแม้นอยู่หนแห่งไหนจะโดยติดตามทุกชาติไปเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เหียนี่กูจะขอฆ่าลูกบุตรตาของนางข้าจะขอบาดนางเอาไว้ตั้งแต่นี้
เกิดขึ้นอย่างอีเป็นว่าจัดนี้เป็นที่นางเมียหลวงเป็นบาปเป็นกรรมมันทำทั้งปวงมันได้หลอกลวงสร้างแผนการไว้ข้าลูกเมียน้อยเป็นสองเป็นสามเมียหลวงใจซ้ำติดตามข้าได้เมียน้อยกัดอุบน้ำตาตุกลำให้เลยตั้งใจไว้ต้อยเป็นว่าเมียน้อยเศร้าซ้อยมองอกน้ำตาปอตุกได้ปาทันนาจัดหน้าจัดไหนข้าได้เกิดมามันจะอยู่ในหาตั้งเหนือกันตั้งใต้บอกว่าจัดนี้บอกว่าจัดในแห่งหนตำบลใดมึงจะต้องชดใช้จีมและน้องน้อยตั้งใจจะต้อยไปกู้ชาติพ่อนางอาฆาตพยาบาทในใจบอกว่าเมียหลวงอย่าไปอยู่หนในกูจักต้อยไปนะคือได้ถึงตีเมียน้อยสิ้นใจแล้วได้กลายเป็นเกิดเป็นอีเห็นกำเว้นบ่งจีอยู่ที่กะลังตีบ้านหลังนี้สมใจที่พาทานาส่วนตังแม่ผัวและผัวของเจ้าปากันโศกเศร้ากินข้าวกับน้ำตาเขาได้หูว่าเมียหลวงนั้นนาเป็นคนวางยาฆ่าลูกเมียน้อยอีเมียหลวงใจใบบ่อะไรใยดีผัวมันเลยบุกตีตายเป็นทีเรียบร้อยจีและน้องยังมาจับใจใบยังบดเมียหลวงจึงบันลดน้ำมือผัวตนปังเมื่อนางนี้ได้เกิดเป็นคนใจอากุศลได้ฆ่าลูกเมียน้อยบาดเดียวเมียน้อยตายไปเป็นอีเห็นทั้งกรรมและเป็นตาเป็นเรียบร้อยส่วนนางเมียหลวงนับสวงข้าคอยกลายเป็นบางห้อยน้อยใจกรรมแต่กรรมว่าแต่อาฆาตจองเวรกันผัวและแม่ผัวมองมัวต่ำก้อยเพราะนางเมียน้อยจิตดับลับตาเขาได้สับหูเลี้ยงกันวังยาเมียหลวงมันมาวังยาเมื่ออันเมียหลวงโดนผัวของตัวนางบุกก็เป็นบทสรุปตายไปแล้วน้องจีมและน้องเมียหลวงเป็นพีนีไปเกิดใหม่เกิดเป็นแม่ไก่ตึงมาได้ย้ายหนีซ้ำแต่เกิดในเล้าไก่พอดีกำเว้นมันมีบาดหนีพ้นได้ต่อมาแม่ไก่ได้ออกไข่ออกมามันถึงเวลากำมาชดใช้เมียน้อยที่เป็นอีเห็นตัวใหญ่มันสมหันใส่ไข่มามาหันเข้าใส่ไข่เลยตอนนี้เว้นกรรมมาเสด็จเข้าใส่อีเห็นมาปะใส่จะได้ใส่กันแม่ไก่ออกไข่กูต้องได้กินมัน3 ฟองต้วยกันต้องกินมันจนเสี่ยงอีเห็นสดเข้าไปในเล้าตั้งในกินไข่แม่ไก่มาดันได้เลี้ยงจีนและน้องเมียน้อยเกิดเป็นเห็นแม่หลวงเกิดเป็นไก่จำว่าได้ออกไข่3 ฟองต้วยกันเป็นกรรมเป็นเวรซ้ำอีเห็นมาหากูจะต้องให้กินมันถึงไก่ถึงไข่เป็นว่าอีเห็นมันจ้องเวนเหียมดมันถึงน่าจะจดถึงบ่าเว้นบ่าไว้แม่ไก่ก็สุดวิ่งเหนือวิ่งใต้แวดตำเล่ากายตายเขาโดยฆ่ากันแบบนี้จะทำแถมที่ฮือหายของใจจากนั้นต่อแมงละมันจะเป็นอย่างใดข้าแมงสงสัยบอกถูกต้องจัดแล้วเป็นคนจัดนี้เป็นสัตว์กำเว้นผูกมัดปาฮือเดือดร้อนจริงและน้องเมียหลวงตายไปเป็นไก่ตัวแม่เว้นกรรมสมาแก่มาแปะอีเห็นสมัยเมียน้อยมันได้จองเว้นเกิดเป็นอีเห็นมาเสด็จปะใส่แม่ไก่ตกไข่มาได้3 ฟองอีเห็นสมาป
กองมาลักย่องกินไข่ตอนนี้อีเห็นจะติกินแม่ไก่มึงจะรอดกูไปทางใดจะรอดไปทางใดเห็นมันกินไข่ต่อไปจะกินแม่ไก่สู้บาปแปบะจ้างหนีไปไหนก่อนที่แม่ไก่จะได้ตายไปกูจักมางใจพาธนาไว้นี่เกิดมาชาติหน้ากูจะฆ่าลูกมันคือมันใส่กันที่มันทำชาตินี้จีและน้องแม่ไก่กาขดแต่งโจนเอาไว้จัดนี้มึงกินไข่กูกาอีเห็นแม่ไก่ตั้งใจกูจักได้จองเว้นสำหรับอีเห็นมันไว้จัดนี้มันพอบ่มีความเมตตาเอ็นดูกินถึงลูกถึงกูครอบครัวอย่างอีจัดหน้าฉันได้ตายไปจากนี้กูจะไปไล่จีเป็นโจแล้วจากนั้นมาทำหางแม่ไก่ที่เห็นกินไข่เสียงไปเป็นกองมันโดยอาฆาตเป็นจัดที่สองไข่กูสามฟองมาซ้ำกินโจรเสียงจากหน้าต่อไปมันจะเป็นอย่างได้หาบอกไอ้กวนดาเจรจาหึงเมียนจีมและน้องมาเป็นกรรมเว้นมาเสด็จเป็นใส่เมียหลวงตายเป็นไก่แหมจัดไปเป็นเสืออุปวัตสลากมันยากล้ำยากเหลือจะนั้นคนเมืองเหนือจะต้องหูไว้กรรมนี้อีเห็นได้เกิดเป็นแม่งัวเกิดลูกมา3 ตัวยังมาตันใหญ่กรรมนี้กรรมเว้นสมมาเต้นมาไฟแม่เสือมาปะใส่ลูกงัวลูกยังมาตันใหญ่แม่เสือมาปะใส่จะได้กิน3 ตัวแม่เสือจองเว้นกูจะกินลูกงัวจะกินถึง3 ตัวเพราะแม่งัวฮือได้กับเว้นจัดนี้ถึงวันนี้ไปไหนกูจะต้องตุยไปคือมันชดใช้จีมและน้องเขาจ้องเว้นอะไรพบหลายจัดเพราะว่าความมาคาดพยาบาทในใจจัดดีจัดแนวมาคาดแก้วไปไหนเขายังมั่งใจตัวไปกันอยู่จัดนี้แม่ไก่เกิดไปเป็นเสือม่วนลำม่วนเหลือเมื่อเฮามาอู้ธรรมะบาลีมีหลายกระทู้นี่เป็นความหูใจมันยาวนะแต่ประวัติสลากเนี่ยเป็นบ้าตัวมา2 จัด3 จัดเพราะมีความอาฆาตพยาบาทติดตามข้าบ้าหัวมันจะต้องได้ถามข้อหมายใจความปอขอยบอกแกก็มีอีเห็นซ้ำเกิดเป็นแม่งัวเสือจะได้ครบหัวมันน่ากลัวแด่น่ากลัวจีและน้องลูกงัว3 ตัวตึงงัวตัวแม่เสือสู้บาปแป้โดนแม่เสือกินเหี่ยแม่งัวเสียลักเสียเล็ดควักไล่เปียโดนคบไก่เหี่ยตายเสียกรรมนั้นก่อนที่แม่งัวจะจิตดับลับตาก็ได้ผ่าทะนาออกมาว่าอันจัดหน้าฉันใดจัดไหนเกิดนั้นกูจะกินลูกมันต่อไปจากนั้นแม่งัวก็ได้ตายจากยังบ่ปนมีบาปจากกันไปไหนได้เกิดเป็นยักษ์ในจากต่อไปยักษ์ที่นี่มีใจตัวใหญ่แต่ใบส่วนแม่เสือเหลืองเกิดเมืองสาวัตถีชื่อนางกุมารีลูกเศรษฐีบ่อไรจีมและน้องเอาตึกนี้ก่อนนอตอนนี้นะ
ที่จุดเมืองสาวัตถีส่วนเมียงูไปเกิดเป็นยักษ์ขีนีกำเป็นมันเมียถึงบันนี้หลอดได้เกิดมาจากนี้ขีนียักษ์สามันจะเลิกลากะหาน้องไทยจากนี้มันจะแก้แค้นได้ก็ว่าบาดได้ขอตัวน้องไทยบอกเพื่ออายกวนนะสาวะที่เมืองนี้จัดใหญ่มันจะซ่อควายตั้งใดก็หาเพื่อจะแก้แค้นจัดเตี้ยแล้วมาขี้เนียยักษ์สาจังเคยหาซ่อมได้ตำเว้นจะเสด็จไปไหนมันจะทำอย่างใดเพื่อเป็นการชดใช้จริงและน้องแม่งัวตายไปเกิดใหม่เป็นยักษ์กำเว้นมีนักจอมจักบันดีส่วนแม่เสือเหลืองเกิดเมืองสาวัตถีชื่อนางกุมารีลูกเศรษฐีเมืองใหญ่นางยักษ์ขีนีเว้นมีต่อกันกูต้องเสาะหามันคือหันจนได้ความตัวติดตามเสาะถามไปไปสาวัตถีเมืองใหญ่จนเจอนางกุมารีกำมีจาดแล้วเหมือนนกถูกแถวเล่นเอาทีเพอนางยักษ์ขีนีเว้นมีมาเจอฉันจะกินลูกเธอหมดมือเสียงคนที่หนึ่งที่สองก็ต้องมาสดนางยักษ์ก็อย่าจดกินหมดบาเลียงจีและน้องตัวข้าเป็นยักษ์ตำเป็นสูนักจะปนข้าไปไหนนางกุมารลีจะหนีไปตั้งใดสู่จะอยู่ติ้นนายจะตุยไปล้างแค้นเป็นบ้าลูกของนางกุมังลีจะถูกยักษ์ขีนีกินกาบ่เม่นนางกุมาลีบะจังหนีจังเล่นถูกนางยักษ์ล้างแค้นนางยักษ์ตอมเบนจองจักจะหนีไปไหนหาลูกนางสองคนที่กำลังเกิดมาก็ถูกนางยักษ์ฆ่ากินไปจนเสี่ยงเกิดมาสองคนก็กินหมดสองคนนางตุกเลร้อนบัดดำได้จุกเลี้ยงและน้องยักษ์ขีนีเว้นมีจัดแล้วตึงบักกากาดเดียวสาวเอาไปไหนนางกุมารีมาจ้างหนีดังใดนางยักษ์สมโดยไปกินลูกของเจ้านางกุมารีลูกจะมีกี่คนนางยักษ์ตึงมาสนของแก่คนเฒ่ากูจะกินลูกของนางนี้เล่ายังตัวนอนเน่ากูมานางกุมารีมาจ้างหนีจ้างหกยักษ์มากินทารกลูกเป็นอาหารจากนั้นนางก็มันลูกคนทวนสามคลอดออกมาได้นางยักษ์ขีนีผู้มีเวรต่อกันจะต้อยกินลูกมันตึงบ่เว้นบ่ไว้จีนและน้องลูกคนทนสามกำเนิดมาได้แล้วนางยักษ์ใหญ่จะกินได้ก็หานางกุมาลีได้เมียบุตรตาได้คลอดออกมาในเวลาตอนนั้นจะขอทำหานางยักษ์ขีนีมันจ้างตัวลาวีไล่คุยจากหันมันจะได้กินก็หาน้องจันลูกนางหน่อซานกุมาสลักเรื่องเล่ามันยาแต่ยังว่าพี่น้องนั่งถ้าจะไปปากันนี่จัดนี้เป็นจัดนางกุมาลีกับยักษ์ขีนีมาไล่คุยลูกน้อยแล้วนางยักษ์ขีนีจะได้กินก็หาสู่ร้องบอกมามือข้าเรียบร้อยจริงและน้องนางกุมารีเกิดมีลูกน้อยนางก็ค่อยดูแลรักษานางยักษ์ขีนีมันบ่มีเมตตามันหูข่าวมาว่านางเกิดลูกเลยออกติดตามนางกุมารีมาให้กินโดยดีวันนี้วันคู่นางกุมารีวิ่ง
านไล่ตัวลังควานจะปางหานลูกค้านางล้วนไปหาอย่างพระพุทธาไปขอเมตตาคุณนาบอดจ้าช่วยด้วยโปรดช่วยป้อนข้าเพราะยักษ์ตัวมาพระพุทธองค์โปรดจงช่วยด้วยกลัวชีวิตจะม้วยตายเป็นผีแล้วลูกของข้านางกุมังลีจะพ้นยักษ์ขีนีได้กาบาได้แล้วพระพุทธเจ้าท่านเอาอย่างใดช่วยโดยวิธีไหนบอกข้าเอาไว้จริงและน้องนางกุมารีวิ่งหนีนางยักษ์นางได้อุ้มลูกขับล่องเข้าในวิหารกุมารีอุ้มลูกเป็นหมู่การเข้าไปเบิ่งสมตานของพระพุทธเจ้าบัดนี้ตัวข้าชื่อว่ากุมารีถูกนางยักษ์ขีนีราวีแต่เก้านางยักษ์ตัวนี้จะกินลูกกินเต้าขอพระพุทธเจ้าช่วยทีสาธุขอช่วยหม่อมฉันพ้องศรัทธาตั้งหลายยิ่งใจมากนักได้หันนางยักษ์ปากันแตกตื่นหนีพระพุทธเจ้าทราบผู้ปอดีเรื่องนางกุมารีกับขีนียักษ์เท่าองค์พระกินผู้ทราบผู้ด้วยยันผู้เรื่องเหตุการณ์ญาติก่อนนั้นเราจีและนอพระพุทธองค์ท่านทรงทราบรู้จัดก่อนนางจึงผู้ได้ขอดเป็นต่อกันผู้กินลูกเมืองก็กินลูกมันกำเป็นผัวพันปะปนกันสักญาติจัดนี้เกิดมาเลยอาฆาตกันถึงบ่มีวันจะแก้วจะกาดพระพุทธองค์ผู้ทรงอำนาจสามารถทราบรู้ได้นางยักษ์ขีนีก็มีจัดนักพอล้วนโดยจองจับประหับปานนางกุมาลีวิ่งเนียสมสันล้นเข้าวิ่งอ่านเสตาวันที่นี่เรื่องเล่าถึงนี้จากนั้นเป็นอย่างใดข้าก็แม้สงสัยสู่ลองไข่ลองจริงและน้องนางยักษ์ขีนีมาลาวีต่อยไล่เข้าวิหารบาดได้ตัวมันใหญ่นักหนาประตูวิหารซ้ำมีเทพรักษานางยักษ์จะเข้ามาซ้ำเข้าบาดได้พระพุทธเจ้าเลยห้องพระอานนท์เธอไปเป็นตนห้องนางยักษ์ใหญ่เธอเข้ามาหาพระพุทธนอไทยขอคือนางใดเข้ามา กลางวิหารเสียกลางวันเลิกละต่อกันอย่าได้หันทำบาปพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าคัตตาเป็นมักคาโหนตังเดินลาบนางทั้งสองได้ยกมือขึ้นกราบขอละเว้นบาปเกิดเป็นสีจัดหาจัดเพราะตั้งสองอาฆาตมาหลายฟ้าหลายปีเกิดมาจัดในก็บอกพูดนะสักทีนางปุกมังลีและกีเนียยักษ์เท่าขอมือเจ้าตั้งสองเลิกละต่อกันป้าการบำเพ็ญธรรมจึงวันคำเจ้าจริงและน้องนางกุมาลีและขีนียักษ์เท่าฟังกันพุทธเจ้าได้เทศนานางทั้งสองคนเข้าใจดีมาตามดังคาถาพระสัมมาสอนไว้เป็นย่อมระงับด้วยการมาจองเว้นคือปากันบำเพ็ญศีลห้าใจนางยักษ์ขีนีเกิดปิติยกใหญ่นางเกิดห้องไห้เล
างยักษ์เชื่อพระพุทธเจ้าเลยหรอให้เลยพระพุทธองค์เจ้าจงปฏิบัติต้องในบัญญัติโสดาปฏิผลได้ฮือนางยักษ์ไปอยู่กับคนจะได้ตัดกังวลของตนว่าอันคือนางกุมารีลักขินียักษ์สาไปอยู่ร่วมใจขาเคหาบ้านนางและนางกุมารียินดีแต่ตักนางได้รับนางยักษ์ไปอยู่ร่วมเคหามันบักกลัวยักษ์กินลูกมันกาข้ากับกลัวมันมาเลิกลาบัดได้จะรับนางยักษ์ไปอยู่กับคนข้าก็มากังวลเดี๋ยวจะไปกันใหญ่บันดีคืนดีนางกินียักษ์ใบจะยี่เขี้ยวเข้าซอยซับบอกไว้ใจด้วยก็กลัวนางยักษ์มันจะอดบานได้มันยี่แค่วเข้าใส่จะหนีในกันเขาก็ยังไปอยู่ตัวภัยตัวมันถ้ามาอยู่ด้วยกันกลัวมันอดบาดได้เพิ่นว่าไว้ใจคนมันจังโจรใจเองเชื่อใจนักเลงเขาจังเล่นลูกมันอันนี้มันจะนักเลงเป็นยักษ์และน้องนางกุมารียินดียิ่งนักที่จะเอานางยักษ์ไปอยู่ด้วยกันจะอุปการละมาละสักวันกู้เยื่องปันอันสารพันชนิดนางยักษ์ขินีก็ยินดียินบานเป็นบุญสมปานติดว่าได้คาดคิดว่านางกุมารียอมดีเป็นมิตรนางยักษ์ก็เลยคิดตอบแทนบุญคุณนางยักษ์ขินียินดีพร้อมด้วยมีใจใคร่จ้อยสนับสนุนแก่นางกุมารีผู้มีศักดิ์คุณให้นาสมบุญพืชผลล้นได้จนนางกุมารีมั่งมีร่ำรวยเพราะว่านางเนี่ยโดยกำยักษ์บอกไว้และนอเอาไปเอามามันก็เดียอยู่เป็นบ้านางซ้อช่วยเหลือเพื่อกันให้นางสมบุญพืชผลพืชพันธุ์เจริญอย่างตาหันย้อนมันไหลอย่างคนออกไปใครได้ก็มาให้งามนางยักษ์ติดตามช่วยพืชช่วยสร้างพืชพันธุ์ธัญญาให้นาป่าตั้งงดงามหลายอย่างหลายก็ยินดีแต่ตักแล้วส่วนนางยักษ์มันจะเนี่ยอ่านยังที่นางกุมารีมั่งมีเงินคำพึกพันอะยังปุกฟังงามได้แต่ว่ายักษ์ที่นี่มันมีคาถาที่เสกให้เสกนะปุกฟังเอาไว้จีและน้องยักษ์ที่นี่ยินดีทราบซึ้งนางได้เป็นที่พึ่งแก่เจ้าบ้านตั้งหลายเพราะได้พยากรณ์คือพี่น้องยิ่งใจผลผลิตมากมายขยายเต็มต้งปีไหนน้ำดีคือไปเนี่ยตีดอนปีไหนน้ำมันนองคือไปเนี่ยตีหงผลผลิตมากมายมีตามกลางต้งเขาหาไปส่งถึงงาบ้านแน่นักแกมกันเนอะว่าปลูกลูกฟังกินยังบันตันเขาหักมาถึงวันเอามาปั่นยืนคือจนนางยักษ์ที่นี่เข้าของมีมากมายเพราะปัจจัยของขายปัจจัยของซื้อจีและนอเป็นบ้านางยักษ์มันหูจับฝนฟ้าปีนี้ปีหน้ามันพยากรณ์เป็นแต่ก่อนเจ้าบ้านละทุกแง่ก็ลำเค็นแต่เดี๋ยวนี้ลมเย็นเพราะมีนางยักษ์จ้อยพยากรณ์อากาศตั้งฟ้าและฝนเจ้าบ้านผู้คนภัยก็หันโดยนางยักษ์ขี้นียินดีมาจ้อยโจรเจ้าบ้านล่ำลอยนางยักษ์ขี้นีเป็นกรมอุตุเพราะว่ามีนางยักษ์พยากรณ์อากาศ
น้ำแห้งน้ำหลักมืดฟ้ามัวฝนเมืองสาวัตถีถึงบ่มีคนจนนางยักษ์เป็นตนช่วยเหลือไว้ได้เข้ามาตอบแทนด้วยพืชพักสวนครัวคนมาปองเต้าหัวดูตั้งกินตั้งใส่จริงและน้องพ่อปลูกครัวฝังมียังกังต้องเขาหามมาส่งคือนางยักษ์ได้กินเพราะนางยักษ์ขี้นี้นางยังมีสินนางตึงบักกินตั้งจินและสัตว์ขี้นี้นางยักษ์ว่ามันนักล้ำไปข้ากินเบาไวบาใจอู้คัดปะเป้าบาลานเกี่ยวหวานขนัดมีสารพัดกองใหญ่พี่น้องเจ้าบ้านเอามาดันฮือบาใจของซื้อนำบาใจของขายเขาเอามาปองเข้าของมากมายเก็บเอามายายกินปอบาทได้นางยักษ์ขี้นี้ได้มีจิตใจของหมูนี้เอาไปถวายพระไปจริงและนอเป็นพักเป็นไม่อันใดก่อนนับส่วนว่านางยักษ์พอบ่เป้จักกินก็ปลูกลูกฟังออกยังที่ดินนางยักษ์จักกินก็ซ้ำกินบ่หมดนางยักษ์ขี้นี้ก็เลยมีใจเอาของหมู่นี้ไปถวายยื่นยกแล้วนางจะถวายหมดกะบ่หมดดูเจ้าก็มีจาดหลายผลหมากหลากไม้จนนางยักษ์กินจนปอบะเสียงผู้เจ้าพักนายก็ลายเต้นล้ำจะถวายเสียงซ้ำตามจิตประสงค์ข้อของมักเพราะนางยักษ์จำนงจะขอยื่นยงถวายส่งองค์เจ้าอุปโภคบริโภคของใจจัดลายนางก็เอามายายจะถวายแล้วละวงยับใจมุนแดงจีและน้องยักษ์ขี้นี้ผู้มีศีลเอาของถวายพระคารวะด้วยใจนางบ่ฮู้ว่าจะถวายสิ่งไหนจะถวายลูกใดตนในบ่ฮู้นางจึงเสนอได้เขียนเบอร์ติดขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สีสอง
เพิ่งทำนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนวันร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีทองเมืองท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลา
แต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้ากรรมความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมวันนี้วันแรม14 ค่ำเดือนอ้ายวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่2 มกราคมพระพุทธศักราช 2565 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมรายการนี้ได้ทุกวันแอปพลิเคชันชื่อว่าสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนท่านสาธุชนทั้งหลายในช่วงปีใหม่ในทุกๆปีรายการคดีโลกคดีธรรมก็จะได้บอกบุญญาติโยมสักครั้งหนึ่งให้กับรายการตนเองรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นอาตมาภาพเป็นผู้ดำเนินรายการทำรายการทุกวันไม่มีวันหยุด365 วันบันทึกรายการแล้วก็ส่งไปตามสถานีวิทยุต่างๆเพื่อออกอากาศโดยจะเน้นให้พวกเราชาวพุทธทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ได้ร่วมกันสานต่อพระราชปณิธานขององค์บุรพมหากษัตริย์ไทยของเราด้วยการส่งเสริมศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราทำไมจึงต้องเน้นในเรื่องนี้ที่ต้องเน้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นพุทธศาสนิกชนไทยถ้าเราไม่ใช่คนไทยไม่ใช่พุทธศาสนิกชนไทย
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาศึกษาเรียนรู้มาปฏิบัติปกป้องคุ้มครองพระบวรพุทธศาสนากันเลยไม่จำเป็นหากมีคำถามว่าแล้วมันจำเป็นยังไงทุกวันนี้ศาสนาพุทธเราก็อยู่กันได้ตามปกติถ้าใครพูดแบบนี้ก็แปลว่าไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยถามว่านั่นคือข้อบกพร่องของผู้ดำเนินรายการที่จัดรายการคดีโลกคดีธรรมหรือว่าเป็นข้อบกพร่องของคนที่ไม่รู้เชื่อว่าผู้ฟังที่มีจิตใจเป็นธรรมก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวนั่นแหละที่ไม่สมควรเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายรายการคดีโลกคดีธรรมจัดรายการทุกวันนี้เนี่ยก็หาใช่ว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายหลายคนก็คิดว่านั่งพูดเฉยๆไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยส่วนตัวอาตมาภาพกับงานนั้นคนละส่วนอาตมาภาพมีภาระที่จะต้องดูแลรับผิดชอบหลายอย่างค่าใช้จ่ายพื้นที่ต้องจ่ายก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางอันนี้ประจำเลยไม่มีขาดคือจ่ายตลอดไปไหนจ่ายเดินทางไปไหนไปจัดรายการโทรทัศน์ถามว่าทางสถานีเขาให้บ้างไหมให้แต่ไม่พอค่าใช้จ่ายหรอกโยมอันนี้พูดกันตรงๆด้วยสัจจะวาจาจริงๆนะโยมนะอาตมาภาพต้องดูแลหลวงลุงตาบอดอาพาธติดเตียงทุกวันค่าใช้จ่ายอยู่ที่อาตมาภาพเองทั้งหมดอาตมาภาพต้องดูแลโยมแม่อาตมาภาพที่เป็นเบาหวานในระดับที่ต้องฉีดอินซูลินทุกวันแล้วก็ร่างกายก็ไม่ปกติไม่มีความแข็งแรงก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายดูแลโยมแม่ทั้งชีวิตไหนจะต้องดูแลญาติบางคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะบ่ายหน้ามาอาตมาภาพก็ต้องกัดฟันที่จะต้องช่วยเหลือกัดฟันในที่นี้หมายความว่าเราอดไม่เป็นไรแต่คนอื่นให้เขาพออยู่ได้เรายินดีอดก็ไม่เป็นไรถึงขนาดนั้นก็เคยมาแล้วและยังมีอื่นๆอีกหลายๆอย่างสวนป่าสามัคคีธรรมที่ไปดำเนินการปลูกป่าไว้ก็ต้องดูแลและรับผิดชอบด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นหากใครจะถามว่ารายการคดีโลกคดีธรรมไม่เห็นจำเป็นต้องบอกบุญอะไรเลยเพราะจัดรายการพูดอย่างเดียวไม่เห็นต้องใช้เงินอันนี้ก็พูดแบบไม่รู้จริงเหมือนกันอาตมาภาพก็เลยต้องพูดความจริงให้กับทุกท่านได้ฟังปีละ1 ครั้งคือในช่วงปีใหม่เนี่ยวันใดวันหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยสถานีหลายๆสถานีหรือบางสถานีก็ไม่ได้ออกรายการคดีโลกคดีธรรมด้วยอาตมาภาพก็ไม่รู้เหมือนกันว่าญาติโยมจะได้ฟังกันหรือเปล่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละโยมชีวิตคนเรามันก็ต้องต่อสู้กันไปเรื่อยอาตมาภาพไม่ได้สู้กับใครนะสู้กับตัวเองไม่ให้ตัวเองนั้นมันเกิดความท้อแท้ไม่ให้ตัวเองนั้นเกิดความเหนื่อยหน่ายปลุกจิตปลุกใจตัวเองอยู่เสมอว่าบรรพบุรุษบรรพชนไทยของเราต้องไปหลบอยู่ในป่าตามเขาอดอยากต่อสู้รบปรบมือกับศัตรูเพื่อป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองของเรามาโดยตลอด
ลำบากกว่าเราหลายร้อยเท่านักเรื่องแค่นี้เราก็จะมาท้อแท้มาเหนื่อยหน่ายได้อย่างไรอาตมาภาพก็เลยต้องยืนหยัดทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีใครสนับสนุนส่งเสริมให้อาตมาภาพอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยอาตมาก็ลำบากแต่ถ้าช่วยสนับสนุนปีหนึ่งครั้งหนึ่งอาตมาภาพก็พอที่จะต่อลมหายใจตัวเองต่อลมหายใจหลวงลุงของอาตมาภาพต่อลมหายใจของโยมแม่อาตมาภาพต่อลมหายใจให้กับญาติบางคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากไปได้บ้างอาตมาพูดตรงนะโยมอ้อมค้อมไม่เป็นแล้วก็พูดความจริงด้วยถ้าวันใดวันหนึ่งญาติโยมหมดศรัทธาแล้วก็ไม่สนับสนุนเนี่ยก็เห็นทีจะต้องพิจารณาตนเองในหลายๆเรื่องจำเป็นที่จะต้องดูแลคนป่วยที่อาตมาภาพต้องดูแลอยู่คือทั้งหลวงลุงแล้วก็ทั้งแม่จะทำอย่างไรให้เขาเนี่ยไม่ลำบากก็ต้องหาทางแก้ไขให้ตนเองมีรายการวิทยุจัดรายการทุกวันทำไมไม่บอกบุญญาติโยมทุกวันล่ะขอบอกท่านสาธุชนตรงๆนะว่ามันไม่ใช่สันดานของอาตมาภาพสันดานอาตมาภาพไม่ได้มีความคิดเช่นนั้นปีหนึ่งตั้งสัจจะบอกโยมแค่ครั้งหนึ่งเท่านั้นไม่ทำอะไรให้มันพร่ำเพรื่อให้ทุกท่านทุกคนนั้นพิจารณาทราบด้วยตนเองด้วยปัญญาของเราเองอาตมาภาพนั้นไม่มีกิจนิมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีกิจนิมนต์ไม่รับกิจนิมนต์ใดๆยกเว้นกิจการงานที่เกี่ยวข้องบางงานเท่านั้นเช่นไปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างเนี้ยเกี่ยวเนื่องกับอาตมาภาพโดยตรงก็ต้องไปและปีนี้ก็ไปแค่2 งานเท่านั้นปีหนึ่งก็มีแค่2 งาน3 งานปีนี้ได้3 งานไปแบบโดยบังเอิญนะโดยบังเอิญงานหนึ่งแล้วก็โดยบังเอิญ2 งานโยมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนิมนต์ไปร่วมงานนี้หรอกแต่อีกงานหนึ่งเนี่ยเขานิมนต์จริงๆก็ไปอย่างที่นครนายกเนี่ยเขานิมนต์แต่ที่อื่นเช่นที่นครชัยศรีอันนี้เขาไม่ได้มีกิจนิมนต์ไม่มีฎีกาที่จังหวัดขอนแก่นอันนี้ก็ไม่มีฎีกามีฎีกานิมนต์จริงๆอย่างเป็นทางการก็ที่นครนายกก็ไปร่วมกับเขากิจนิมนต์มีแค่นี้ปีหนึ่งโยมคิดดูถ้ามีแค่3 ครั้งแล้วมันจะไปรอดไหมคนที่เป็นนักบวชอันนี้ไม่ใช่ระบายให้ฟังแต่พูดความจริงให้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านสาธุชนท่านใดนะต้องการจะสนับสนุนทำบุญผ่านอาตมาภาพไปดูแลหลวงลุงของอาตมาภาพที่ตาบอดและอาพาธติดเตียงก็ดีโยมแม่ที่เป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงพอสมควรทีเดียวก็ดีก็ยินดีนะโยมนะปีเดียวนะอาตมาภาพตั้งสัจจะไว้บอกแค่ครั้งเดียววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยสถานีวิทยุของครูบาอาจารย์เราก็ไม่ได้เปิดรายการนี้ออกอากาศทุกสถานีด้วยนะอาตมาก็เลยแล้วแต่ว่าญาติโยมจะเข้าใจและจะร่วมทำบุญสนับสนุนกันเข้ามามากน้อยเพียงใดหรือไม่ปีเดียวครั้งเดียวนะโยมนะก็ขอกราบขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยนะครับผมไม่มีสันดานเที่ยวจะมารับบริจาคบอกบุญญาติโยมทุกวี่ทุกวันไม่มีฮะเพราะไม่ได้มีกิจการงานอะไรจะต้องรับผิดชอบมากมายวัดวาอารามก็เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะก็ดูแลอยู่เท่าที่บอกเนี่ยมีเท่านี้ภาระไม่มีนอกเหนือจากนี้ส่วนตัวเองนั้นไม่สนใจจะเป็นยังไงก็ช่างจะมีหรือไม่มีจะได้หรือไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกคิดอยู่อย่างเดียวว่าขอให้ได้ทำหน้าที่ในฐานะที่อุปสมบทเข้ามาเป็นพระ
2ในฐานะที่เป็นลูกหลานคนไทยแค่นี้พอแล้วเกิดมาชาตินี้ก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วแต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เขาจะต้องมีชีวิตดำรงอยู่ตามปกติให้ได้อาตมาภาพก็ต้องดูแลเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังท่านใดที่จะช่วยอาตมาภาพให้ดูแลผู้เฒ่าสองท่านนะฮะคือแม่กับลุงเนี่ยนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะต้องกินต้องอยู่ต้องใช้กันอยู่นะก็ยินดีโยมอาตมาจะบอกหมายเลขบัญชีธนาคารไว้ให้ถ้าญาติโยมท่านใดได้ยินได้ฟังแล้วถ้ามีศรัทธาเห็นว่ามีเหตุมีผลเพียงพอโยมจะทำบุญผ่านอาตมาภาพมาก็ได้นะธนาคารที่จะให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญก็คือธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพูเลขบัญชี114214987อีกครั้งนะโยมนะธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพูเลขบัญชี114214987และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาตมาภาพก็จะไม่ได้บอกบุญในเรื่องนี้กับญาติโยมอีกไปตลอดทั้งปีนะโยมนะนี่คือสัจจะวาจายกเว้นเสียแต่มีญาติโยมต้องการจะทราบว่ารายละเอียดที่แจ้งบอกไปเรื่องเบอร์บัญชีเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรอันนั้นนอกเวลารายการโทรศัพท์เข้ามาถามเป็นส่วนตัวได้จดหมายเลขโทรศัพท์ไว้โยมบอกครั้งเดียวนะแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจะไม่มีคำพูดเหล่านี้ออกจากปากอาตมาภาพพูดแค่ครั้งเดียวต่อ1 ปีนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมนอกนั้นทำหน้าที่เพื่อให้พวกเราได้ช่วยกันศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตลอดจนถึงช่วยกันปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาของแผ่นดินของเราร่วมกันนั่นคืออุดมการณ์และก็หน้าที่ที่อาตมาภาพไม่สามารถจะทิ้งได้เพราะมีความเข้าใจสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงพอสมควรเบอร์โทรศัพท์ที่ญาติโยมจะโทรมาที่อาตมาภาพก็โทรมาได้ที่หมายเลข09166626935อีกครั้งหนึ่งโยมเบอร์โทรศัพท์094-662-6935คือมันเสียเวลาสำหรับความคิดอาตมานะมันเสียเวลาในการที่จะต้องมาบอกบุญแบบเนี้ยเอาเวลาเนี่ยใช้วาจาเราไปพูดในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดีกว่าชีวิตเราเป็นยังไงก็ช่างแต่อาตมาเนี่ยที่พูดที่บอกโยมเพราะห่วงลุงกับโยมแม่จะต้องเลี้ยงดูให้เขาเนี่ยตลอดรอดฝั่งจนสิ้นลมหายใจกันไปข้างหนึ่งเพราะเกิดมาก็ต้องทำหน้าที่ลูกทำหน้าที่หลานในฐานะที่ท่านชุบเลี้ยงเรามาแต่เล็กๆเด็กๆเขาแค่นั้นเองฮะหมดหน้าที่ก็หมดกันแต่หน้าที่ของความเป็นคนไทยนั้นไม่มีวันหมดตายจากชาตินี้ไปแล้วเกิดมาใหม่ก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ต่อนี่คืออาตมาภาพพระครูประหลัดนรงฤทธิ์อุปรักขิโตวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์กรุงเทพมหานครรู้จักตัวตนอาตมาภาพดีแล้วนะชัดแล้วนะโยมอาตมาภาพนั้นชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้นนอกจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเชื่อและศรัทธาอยู่พระองค์เดียวเท่านั้น
เทิดทูนเหนือเสียนเหนือเกล้านอกนั้นก็คือเหล่าสาวกของพระพุทธองค์ที่ดำเนินรอยตามพระพุทธองค์ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามอันนี้เคารพนะฮะแต่ถ้าจะให้เชื่อแล้วเชื่อเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักอาตมาภาพมั่นใจในสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนแบบนี้และองค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของเราที่ทรงมีพระราชศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่งยวดทุกๆพระองค์อาตมาภาพมีความศรัทธาในพระองค์ท่านเหล่านั้นเพราะถือว่าพระองค์ท่านทรงเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศของแผ่นดินแล้วก็ทรงกระทำเป็นแบบอย่างให้เราดำเนินรอยตามพระองค์ท่านรายการนี้จึงจัดรายการในลักษณะดังกล่าวที่ท่านทราบใครจะเห็นด้วยหรือใครไม่เห็นด้วยประการใดก็แล้วแต่อันนั้นไม่ว่าไม่ห้ามแต่ขออย่างเดียวอย่าไร้สำนึกพอแล้วคนไทยเราเนี่ยถ้าไร้สำนึกเมื่อไหร่ประเทศไทยก็แย่เท่ากับว่าประเทศไทยก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นเพราะคนไร้สำนึกนี่แหละแค่นั้นเองฮะปัญหามันอยู่แค่ตรงนั้นว่าคนไทยไร้สำนึกรายการนี้จึงมาสร้างสำนึกปลุกจิตสำนึกของคนไทยเท่าที่สามารถจะทำได้นะใครมีแก่นแท้ใครมีแก่นเทียมอันนี้ก็พิจารณาตัวกันเองทางรายการไม่สามารถจะไปบ่งชี้ใครได้เพราะทำหน้าที่อยู่ได้แต่เพียงเท่านี้ใครที่มีแก่นแท้ก็รับไปดำเนินการกันไปส่วนใครที่มีแก่นเทียมก็ทำหน้าที่ของแก่นเทียมกันไปเราก็มีหน้าที่ทำแก่นแท้ของเราอยู่อย่างนี้ไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนยกเว้นแต่ว่ามันเหี่ยวแห้งตายไม่มีจะขบจะฉันจะกินนั่นแหละขออภัยนะที่พูดอย่างนี้นะโยมนะอันนี้พูดกันตรงๆอ่ะนะพูดอ้อมค้อมไม่เป็นโยมต้องขออภัยและขอขมาด้วยนะฮะเอาล่ะญาติโยมสาธุชนอย่างที่ได้แจ้งบอกกับท่านสาธุชนไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มนำท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าสู่แนวทางอันเป็นแนวพระราชดำริขององค์พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งที่ทรงมีพระราชศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่งยวดทำไมจึงกล้าพูดเช่นนี้เพราะการที่พระองค์ทรงแสดงออกผ่านลายลักษณ์อักษรที่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านในหลายๆเรื่องเป็นเครื่องชี้วัดและบ่งบอกได้ว่าพระองค์ท่านทรงมีพระราชศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่งยวดทำไมจึงกล้าพูดเช่นนั้นเพราะเนื้อความที่มีปรากฏอยู่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านเรื่องหนึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกให้เห็นน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อพระรัตนตรัยอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งที่สุดและบวกกับการที่พระองค์ทรงเสียสละกล้าที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนหลายๆฝ่ายในการเปลี่ยนแปลงธงชาติของประเทศด้วยพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงอนาคตการข้างหน้าว่าถ้าประเทศสยามไม่สร้างสัญลักษณ์ของประเทศให้โดดเด่นและชัดเจนเอาไว้เนี่ยอนาคตลูกหลานไทยข้างหน้าจะลำบากจะไม่สามารถหาหลักฐานอ้างอิงถึงความเป็นประเทศชาติของตัวเองได้อีกเลยนี่คือเรื่องจริงแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยพิสูจน์ทราบได้โดยปัจจุบันนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นที่รายการบอกว่าพระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์
ที่ทรงมีพระศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างยิ่งยวดนั้นจึงไม่ผิดเลยจึงได้อัญเชิญบทพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับพวกเราคนไทยได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยที่มีแก่นแท้ของความเป็นไทยเนี่ยจะได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแก่นของตัวเองให้แข็งแรงและมั่นคงกว่าเก่าก่อนให้มากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้ใครก็ตามมาทำลายความมั่นคงในใจของเราได้ด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นี่คือจุดมุ่งหมายของรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้ต้องการไปทำลายล้างใครไปเบียดเบียนใครไม่เคยเบียดเบียนใครที่ทำดีทำถูกต้องไม่มียกเว้นคนที่มันทำความเลวขายชาติทำลายชาติตัวเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเพราะการกระทำสิ่งที่ถูกต้องของเรานี่แหละอันนั้นถือว่าไม่ใช่เบียดเบียนนะอันนั้นถือว่าคนนั้นหรือกลุ่มนั้นเหล่านั้นเบียดเบียนตัวเองเพราะดำเนินชีวิตมาไม่ถูกต้องตามหลักการวิธีการตามเหตุผลต่างๆที่บรรพชนบรรพบุรุษฝากฝังไว้อันนี้ช่วยไม่ได้เราไม่ได้มีเจตนาไปเบียดเบียนใครเลยถ้าหากเดินมาถูกต้องถูกทางแล้วแต่คนที่เดินผิดแล้วยังบอกตัวเองถูกนั่นแหละระวังให้ดีเถอะระวังจะล่มสลายชีวิตจะกลายเป็นผุยผงโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ดวงวิญญาณก็จะตกไปสู่อบายภูมิแบบไม่ต้องสงสัยเลยอันนี้เป็นห่วงนะที่พูดเนี่ยเป็นห่วงพวกท่านที่กำลังต่อต้านคัดค้านพระราชปณิธานขององค์บุรพมหากษัตริย์ของตนเองรายการนี้จึงต้องมาตอกมาย้ำอยู่ตลอดเวลาเตือนอยู่บอกตลอดเวลาว่าอย่านะอย่าให้ชีวิตตนเองตกไปอยู่ในกระแสที่ผิดนะมันจะแก้ไขไม่ได้นะพยายามอย่าให้จิตตัวเองติดเชื้อจากอะไรจากสื่อแมลงวันน่ะพยายามอย่าให้ติดเชื้อนะถ้าติดเชื้อเมื่อไหร่ให้รีบตรวจสอบตัวเองทันทีว่าใช่หรือไม่เหมือนอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมแนะนำวิธีการตรวจสอบตนเองมาโดยตลอดว่าให้ตั้งคำถามกับตัวเองที่ว่าตัวเองคือเราทุกคนเนี่ยยอมรับไหมว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินี่คือวิธีการตรวจสอบแบบง่ายๆในเบื้องต้นว่าเราเป็นคนไทยลูกหลานไทยที่แท้จริงที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้ายอมรับความจริงข้อนี้ถือว่าผ่านหมดผ่านแล้วใช้ได้สิ่งอื่นๆก็ไม่ต้องไปตรวจสอบไม่ต้องไปชี้วัดอะไรมากเพราะเพียงแค่ข้อนี้ข้อเดียวผ่านทุกอย่างก็ผ่านแต่ถ้าหากมันยังสะดุดอยู่ก็ต้องช่วยกันขัดช่วยกันเกลาช่วยกันแก้ไขให้มันสะอาดสะอ้านก็เป็นหน้าที่ของรายการคดีโลกคดีธรรมจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นใครที่ถูกถากถูกขัดถูกขยี้ในบางโอกาสก็ต้องรู้ตัวไว้ด้วยว่านั่นท่านกำลังเดินผิดทางอยู่ไม่ใช่รายการคดีโลกคดีธรรมกระทำความผิดต่อท่านนะไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ว่าท่านแต่ท่านกระทำตัวของท่านเองให้เป็นแบบนั้นพอมีผู้รู้ผู้นำเอาความจริงมาเปิดเผยมาเผยแพร่ท่านก็เดือดร้อนอยู่ในใจเพราะท่านเดินผิดน่ะท่านตั้งจิตไว้ผิดกำหนดไว้ผิดมันก็ต้องเจอกระแสเหล่านี้เข้าไปขัดไปเกลาท่านให้ท่านขาวสะอาดบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นในเบื้องต้นมันอาจจะเจ็บคันในใจอยู่บ้างมันเกิดความวิตกกังวลอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจอยู่ในใจบ้างเป็นเรื่องปกติก็ท่านไม่เดินมาตั้งแต่ต้นให้ถูกต้องนี่มันเหมือนกับใส่กระดุมเสื้อเม็ดแรกท่านไปใส่ผิดแล้วเม็ดต่อไปเนี่ยมันก็ผิดไปเรื่อยใช่ไหมรายการนี้จึงมาแนะนำให้ท่านถอดกระดุมทิ้งให้หมดแล้วใส่ใหม่เริ่มต้นด้วยสติปัญญาของท่านใส่เม็ดแรกให้ถูกใส่เม็ดแรกใส่ยังไง
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานี่แหละเขาเรียกว่ากระดุมเม็ดแรกเดินให้ถูกพาประเทศนี้ไปรอดถ้าเดินผิดฉิบหายทั้งบ้านทั้งเมืองนี่คือภาษารายการคดีโลกคดีธรรมพูดแบบนี้แหละฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังก็เพราะเปิดวิทยุอยู่อะจะบอกไม่ฟังได้ยังไงใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ทางรายการย้ำมาโดยตลอดว่าให้พวกเราช่วยใส่กระดุมเม็ดแรกให้ถูกเมื่อใส่ถูกแล้วเม็ดต่อไปจะผิดไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ถ้าใครใส่กระดุมเม็ดที่สองผิดมันก็บ้าแล้วคนน่ะมันไม่ใช่คนแล้วแหละมันเป็นลิงแล้วล่ะงั้นน่ะจริงไม่จริงท่านแนะนำให้ใส่กระดุมเม็ดแรกกล่าวพูดสอนลูกหลานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนคนทั่วไปผู้ใต้บังคับบัญชาให้กล่าวคำนี้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราใส่ถูกในเม็ดแรกเนี่ยใส่ถูกแต่พอเม็ดที่สองมันต้องใส่ถูกดิใช้สติใช้ปัญญาใช้ความสงบนิ่งนะบุธิภาวะต่างๆพอมีอยู่ใส่กระดุมเม็ดที่สองไอ้ใส่ผิดเนี่ยมันจงใจแล้วล่ะถ้าใส่ผิดเม็ดที่สองใช่ไหมไอ้แบบนี้ก็ต้องเจอกันนะเจอกันหนักด้วยประเภทเนี้ยใส่เม็ดแรกถูกแต่เม็ดที่สองดันมาใส่ผิดแปลว่าจงใจให้มันผิดอาตมาภาพก็เลยให้ใส่กระดุมเม็ดที่สองต่อเพื่อให้เกิดความมั่นใจก็คือให้ท่องจำอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยเนี่ยมาท่องจำให้ได้โดยเฉพาะสีขาวในธงชาติไทยเนี่ยสำคัญที่สุดมีคนมันคิดจะเปลี่ยนแปลงมีคนมันคิดจะเปลี่ยนแปลงความหมายของพระองค์ท่านรายการนี้จึงต้องมาย้ำแล้วย้ำอีกให้ท่องให้ได้ท่องได้ทั้งหมดดียิ่งแต่ถ้าท่องได้ไม่หมดขอท่องแค่สีเดียวได้ไหมขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยขอแค่สีเดียวได้ไหมท่องไม่ได้ทั้งหมดก็รายการนี้สู้อุตสาห์ลงทุนอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ทั้งหมดไปใส่เนื้อร้องทำนองจัดทำเป็นบทเพลงประจำรายการเปิดทุกตอนต้นรายการและตอนจบเพื่อหวังจะให้พวกเราเนี่ยร้องเพลงนี้กันให้ได้ให้เกิดความเคยชินคุ้นเคยเพราะเนื้อเพลงนั้นคือบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์นั่นเองเชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็ร้องกันได้แล้วแต่อย่าประมาทนะถ้าไม่ร้องก็จะลืมนะร้องให้ได้ทุกวันนะโยมนะกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอร่ำรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นคำพูดที่อาตมาภาพร้อยเรียงขึ้นมาด้วยตนเองแล้วก็ใช้เสียงตัวเองนี่แหละบันทึกลงในบทเพลงนี้ไปด้วยเสียงพูดเนี่ยเสียงของอาตมาแต่เสียงร้องเพลงไม่ใช่เสียงของอาตมานะโยมอย่าเข้าใจผิดเสียงคนนี้เหมือนกับอาตมาภาพเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่อาตมามีตัวตนยังอยู่นะคนคนนี้เดี๋ยวจะนำมาเปิดตัวสักครั้งดีไหมโยมก็ถามเองแล้วทำไมร้องเสียงเหมือน
ท่านพระครูประหลัดนรงฤทธิ์เหลือเกินใครๆก็บอกว่าท่านพระครูประหลัดร้องเองอาตมาภาพขอยืนยันว่าไม่ใช่อาตมาภาพร้องคนอื่นเขาร้องแต่เสียงเหมือนเท่านั้นเองโยมว่าเหมือนมากไหมล่ะอยากเจอตัวนักร้องคนนี้ไหมถ้าอยากเจอตัวโยมบอกมานะเดี๋ยวจัดให้แต่ว่าเขาจะมาให้หรือไม่มาไม่ทราบอะแต่ก็พยายามประสานนะเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจก็จะเชิญชวนกันไปร่วมกิจกรรมคดีโลกคดีธรรมกันสักครั้งหนึ่งเขาเรียกว่ารวมพลคนคดีโลกคดีธรรมนะโยมนะชื่อกิจกรรมนะรวมพลคนคดีโลกคดีธรรมอาจจะจัดสักครั้งหนึ่งไม่ว่าที่ไหนก็ตามให้โควิดมันจางหายไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็จะได้ทาบทามนักร้องคนนี้มาให้พบปะกับชาวคดีโลกคดีธรรมเราด้วยกันอาตมาภาพทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าต้องการจะเผยแพร่บทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ของพระองค์ท่านเผยแพร่พระราชปณิธานของพระองค์ท่านทุกกรณีเหมือนอย่างต้นปีของทุกปีที่ได้ตั้งสัจจะไว้ว่าจะอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ความหมายขออภัยจะอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าของพระองค์ท่านมาเผยแพร่ให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้กันเพื่อสร้างจิตสำนึกของความเป็นคนไทยให้เกิดขึ้นมาในแต่ละครั้งเพราะมองเห็นเล็งเห็นประโยชน์อันการไกลข้างหน้าถ้าหากไม่มีใครนำมาเผยแพร่ไม่ถ่ายทอดพระราชปณิธานตรงนี้ของพระองค์ท่านลงสู่ประชาชนนะประชาชนก็จะถูกสื่อแมลงวันกลืนกินแนวความคิดตนเองไปหมดไม่มีเหลือเลยแล้วมันจะกูไม่กลับเลยแหละถ้าไม่ช่วยกันตรงนี้นะฝากทุกส่วนงานทุกภาคส่วนด้วยไม่ต้องเอ่ยหรอกว่าส่วนงานไหนที่จำเป็นจะต้องเป็นส่วนงานแรกๆในการที่จะช่วยกันจันโลงรักษาความเป็นไทยตรงนี้ไว้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนสโลแกนตรงเนี้ยมันอยู่หน้าหน่วยงานของใครอ่ะนั่นแหละหน่วยงานนั้นต้องรับผิดชอบเป็นหน่วยงานแรกเป็นองค์กรแรกเพราะมีทั้งคนบุคลากรมีทั้งงบประมาณเงินมีทั้งความรู้ความสามารถมีทั้งอำนาจมีทั้งอาวุธมันจะต้องทำเป็นแบบอย่างของคนในสังคมไม่ใช่ปล่อยปละละเลยกันเหมือนอย่างที่ผ่านมานี่แหละรายการนี้กระตุ้นให้ทุกฝ่ายมีสำนึกในเรื่องพวกนี้อย่ามาบอกนะว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่านจะต้องมากระตุ้นไม่ใช่หน้าที่อะไรอาตมาเป็นคนไทยเป็นลูกหลานไทยไม่ใช่พม่าไม่ใช่ลาวเขมรไม่ใช่โรฮิงญาอาตมาต้องทำหน้าที่จะมาห้ามอาตมาไม่ให้ทำหน้าที่ได้อย่างไรกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ปราไว้บัญญัติไว้ชัดเจนว่าคนไทยทุกคนมีหน้าที่ปกป้องรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วแนวพระราชดำริพระราชปณิธานขององค์พระมหากษัตริย์ที่อาตมาภาพอัญเชิญมาเผยแพร่เนี่ยก็ตรงอยู่แล้วตรงตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างอยู่แล้วไม่ขัดด้วยสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญทุกประการใครจะมาห้ามใครจะมาเอาผิดไม่มีแน่นอนนอกจากคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่รู้จักฐานะตัวเองเท่านั้นแหละอาจจะพูดก็ได้ว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาก็ได้ที่จะมาต่อต้านรายการคดีโลกคดีธรรมที่ทำหน้าที่อยู่แบบนี้เนี่ยย้ำมาโดยตลอดนะว่านี่คือการทำหน้าที่อาตมาภาพไม่สนหรอกเรื่องส่วนตัวของใครเนี่ยไม่เคยสนมานานอยู่แล้วไม่ยุ่งอยู่แล้วแต่เรื่องส่วนรวมไม่ได้อย่ามาทำให้ส่วนรวมเสียหายไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาไม่ว่าจะเป็นบทความหนังสือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สื่อต่างๆอย่ามาสร้างความเดือดร้อนความเสียหายกับส่วนรวมของประเทศนี้อาตมาภาพและพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยยอมไม่ได้อาตมามั่นใจว่าพวกเราทุกคนที่ฟังรายการอยู่เนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วเชื่อมั่นว่า
หลายๆท่านหลายๆคนจำนวนมากก็เห็นด้วยสอดคล้องกับสิ่งที่รายการนี้กระทำอยู่เพราะทุกคนก็ประจักษ์แจ้งแล้วนี่ว่าภัยคุกคามชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรามีจริงๆอย่างที่คลิปวิดีโอที่ทางรายการแนะนำให้พวกเราไปดูกันนั่นน่ะเจอจริงๆมีจริงๆเคยไปดูกันหรือยังถ้ายังไม่เคยดูแล้วมาว่าแต่รายการคดีโลกคดีธรรมก็หยุดซะหยุดว่าก่อนแล้วไปดูซะจะแนะนำให้คลิปวิดีโอเนี่ยอยู่ใน YouTube นี่แหละพิมพ์พยัญชนะไทย4ตัวเท่านั้นเองก็เข้าไปดูได้แล้วมีปากกากับกระดาษพร้อมที่จะจดไหมล่ะหรือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพิมพ์ลงไปในไลน์ก็ได้อันใดอันหนึ่งแล้วก็กดส่งไปนะอันนั้นก็จะอยู่ตรงนั้นแหละอักษร4ตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง4ตัวออ่างปอปลาพอพานสอเสืออปอพอสอ4ตัวใครจดไม่ทันจดใหม่นะออ่างปอปลาพอพานสอเสือถ้าเขียนพยัญชนะไทยไม่เป็นเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคนไทยเนี่ยเนาะนั่นแหละแล้วก็พิมพ์ลงไปใน YouTube อ่ะแล้วก็กดดูไปเถอะมีคลิปเท่าไหร่มากมายแค่ไหนก็เปิดดูให้หมดเพราะข้อมูลอยู่ในนั้นนะพวกเราถ้าไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราก็จะล่มสลายเหมือนอย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆเป็นมาแล้วเดี๋ยวจะนำมาเปิดให้ฟังเหตุการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเราที่ถูกภัยลัทธิอุบาททำลายและล้มล้างลงอย่างไม่เป็นท่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นราชอาณาจักรเหมือนเราเป๊ะเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่สถาบันของเขาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ล่มสลายหมดเลยด้วยการกระทำแบบไหนวิธีการอย่างไรมีผู้เล่าเหตุการณ์เหล่านี้เอาไว้บันทึกเป็นเสียงเทปคาสเซ็ตแล้วขอบอกด้วยนะว่าไปเล่าไว้ไปบรรยายไว้ที่วัดอรุณราชวรารามนี่แหละมีอยู่ในนั้นคลิปหนึ่งเดี๋ยวอาตมาภาพจะนำมาเปิดให้ฟังใครที่คิดว่านำเทปนี้มาเปิดแล้วรับไม่ได้กลัวเพราะไม่ต้องการจะศึกษาเรียนรู้เพื่อเอาไว้ป้องกันเอาไว้แก้สถานการณ์ให้ทันท่วงทีให้ล่วงหน้าก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ต้องฟังแต่อย่าไปปิดกั้นผู้อื่นไม่ให้เขาฟังไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติบ้านเมืองของพระบวรพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศชาติบ้านเมืองของเราวันนี้อาตมาภาพมาปรารภก่อนที่จะนำบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ามาเปิดให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้กันก็มาสู่ช่วงท้ายของรายการขอปรารภในช่วงท้ายอย่างนี้ว่าบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าที่จะนำมาเปิดให้พวกเราชาวพุทธในประเทศไทยได้สดับรับฟังเพื่อต้องการให้พวกเราศึกษาเรียนรู้พระราชปณิธานขององค์พระมหากษัตริย์ของเราพระองค์หนึ่งที่ทรงสละพระชนชีพสละความสุขสบายของพระองค์มารักษาพระบวรพุทธศาสนาไว้ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองอย่างไรเมื่อเราเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วว่าพระองค์ทรงเสียสละเช่นไรแล้วพวกเราในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาได้ประโยชน์จากพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เนี่ยนะก็จะได้สืบสารพระราชปณิธานของพระองค์ต่อเนื่องรายการคดีโลกคดีธรรมขอเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพระองค์ท่านให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธพี่น้องคนไทยของเราได้ผสานให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ท่านแล้วทำหน้าที่ของเราตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านสืบต่อไป
ด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่หนีกัน ไม่ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น เราจะทำหน้าที่นี้ไปด้วยกันฝากกองทหาร3 เหล่าทัพด้วยถ้ามีศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงให้เข้ามาสนับสนุนและส่งเสริมให้เต็มที่อย่ามาขวางนะถ้าทหารคนไหนมาขวางเนี่ยก็จะได้เห็นได้รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีหน้าที่ส่งเสริมปกป้องคุ้มครองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นนี่คือหน้าที่ของทหารนะจำไว้ไม่ได้สอนนะรุ่นน้องๆทั้งหลายบอกกล่าวกันไว้อย่าริอ่านทำอะไรหรือทำการใดก็ตามที่ขัดต่อพระราชปณิธานขององค์พระมหากษัตริย์ถ้าทหารคนไหนทำการขัดต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่านประชาชนเขามองเขาดูอยู่แล้วท่านก็จะรู้เองว่าประชาชนเขาจะมองพวกท่านอย่างไรนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกฝ่ายเอาไว้ถ้าเราไม่ช่วยกันไม่ร่วมแรงร่วมใจกันบ้านเมืองเราแย่แน่นอนเพราะฝ่ายศัตรูมันจู่เข้าไปฝังตัวอยู่ในระบบสังคมของเราหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆหน่วยงานกันแล้วพูดได้แค่นี้จริงๆถ้าอยากจะรู้ลึกกว่านี้ก็ดูคลิปวิดีโอที่แนะนำเมื่อสักครู่พิมพ์พยัญชนะไทย4 ตัวถ้าใครอยากรู้นะไปดูเลยฮะออ่างปอปลาพอพานสอเสือแล้วมาว่ากันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขอให้พวกเราได้ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานให้ดีจะขอน้อมรับพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยของเราไว้ให้ต่อเนื่องแล้วให้เกิดเป็นผลอันเดียวกันคือความจงรักภักดีและความเสียสละอย่างที่สุดเพื่อสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยของเราด้วยกันวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพจะเปิดบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านทิ้งท้ายไว้เพื่อเป็นการล่ำลารายการในวันนี้และวันพรุ่งนี้พบกันใหม่ขอความสุขสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์นมัสการเจ้าค่ะวิกฤตโควิด -19 จะมีหลักธรรมใดช่วยได้บ้างไหมเจ้าคะเจริญพรสมัยพุทธกาลเกิดเหตุโรคระบาดในเมืองไวสาลีพระพุทธเจ้าให้คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองและให้ประชาชนมีสติเกิดปัญญารอดพ้นจากภัยพิบัติได้สถานการณ์นี้ทุกคนตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนกคนไทยต้องมีสติเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันชาติวุฒิก็คือมีศักดิ์มีสีมีฐานะสูงกว่าเราโดยชาติกำเนิดเราก็ควรจะแสดงความเคารพอ่อนน้อมครับต่อท่านเหล่านั้นในส่วนนี้ก็ถือว่าเราได้กระทำการบูชาทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นอามิสบูชาและก็การปฏิบัติบูชาทำตามคำสอนทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นบูชาด้วยอามิสหรือบูชาด้วยการปฏิบัติตามมีผลมีอานิสงส์มากกว่ากันก็ถือว่าอามิสบูชานั้นจะมีอานิสงส์แม้ว่าจะมีอานิสงส์มากก็จริงแต่มีอานิสงส์ไม่เท่ากับการปฏิบัติบูชาครับท่านผู้ฟังการที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมา 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องมีการปฏิบัติบูชาให้มากถ้าลำพังมีเพียงการบูชาอามิสเพียงอย่างเดียวพระศาสนาก็ไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันได้ดังนั้นเราควรจะต้องมีการปฏิบัติบูชาตามโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเรียกว่าเคารพบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาอันสูงสุดครับทั้งอามิสแล้วก็ปฏิบัติเรียกว่าอามิสแล้วก็ปฏิบัตินั้นเป็นบูชาสองอย่างที่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จะเห็นได้ว่าเราไปบูชาไปเส้นไปไหว้สิ่งต่างๆที่นอกเหนือไปจากพระรัตนตรัยหรือนอกเหนือไปจากสิ่งสี่อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนพระสงฆ์สาวกก็อาจจะได้ไปอามิสบูชาที่นอกเหนือไปจากนั้นก็จะเป็นการบูชาที่ไม่เป็นแก่นเป็นสารไม่เป็นสาระการไหว้ต้นไม้การขุดเลขขอหวยขอเบอร์ขออะไรต่างๆนั้นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นมงคลนอกเหนือไปจากมงคล38ข้อ38ประการเราก็ถือว่าเข้าข่ายเชื่อมงคลตื่นข่าวฉะนั้นในการบูชาในมงคลข้อที่3นี้ก็เรียกว่าอามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชาท่านจะทำได้มากได้น้อยอย่างใดเสมอกันไม่ว่าจะเป็นอามิสมากหรือน้อยปฏิบัติมากหรือน้อยก็ตามเราควรจะต้องกระทำทั้งสองอย่างสองประการไปทางมงคลข้อที่4การอยู่ในสถานที่อันสมควรก็คือถิ่นฐานประเทศที่เราเข้าไปอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเมืองใดจังหวัดใดหมู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดก็ควรจะต้องเป็นสถานที่ตั้งมีวัดวาอารามในส่วนของพระพุทธศาสนาเรียกว่ามีวัดเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าวัดใหม่หรือที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ก็ตามครับเราจะได้มีดินแดนในส่วนของสถานที่เป็นศูนย์กลางไม่ว่าจะในปัจจุบันนั้นเราได้มีโอกาสชาวพุทธได้มีโอกาสไปนมัสการสังเวชนียสถาน4แห่ง4ตำบลในประเทศอินเดียเนปาลในปัจจุบันซึ่งเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานครับก็ถือว่าเป็นบุญตา
ที่เราได้มีโอกาสไปบูชาด้วยอามิสและปฏิบัติตามมงคลที่กล่าวแล้วในตอนต้นส่วนการอยู่ในประเทศในถิ่นที่มีพระพุทธศาสนานั้นก็จะเป็นมงคลอย่างเช่นมีวัดเป็นศูนย์กลางเราจะเห็นได้ว่าคนไทยเราอยู่ในประเทศไทยหมู่บ้านใดก็จะสร้างวัดหรือฟื้นฟูวัดเก่าให้เป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่ซึ่งในส่วนของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ที่มีบทบาทในเรื่องของการฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่ปัจจุบันก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค7ประธานมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพท่านได้กระทำอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีนับ10ปีที่ผ่านมาครับก็ถือว่าฟื้นฟูก็ถือว่ากำลังศรัทธากำลังทรัพย์กำลังคนกำลังบุคลากรครับทั้งคนทั้งมนุษย์ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันที่จะฟื้นฟูวัดวารามให้เป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่จากอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าเมืองเชียงใหม่ล้านนาหรือในดินแดนแคว้นของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่เชียงแสนสุโขทัยอยุธยาหรือภาคต่างๆก็จะมีวัดวารามที่เป็นซากปรักหักพังอยู่ก็ถือว่าเป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนามีหลักฐานหลงเหลือให้เราได้รับรู้รับทราบกันอยู่ครับปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าวัดหลายแห่งมีพระบรมธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์มีวิหารมีโบสถ์มีศาลาเป็นลักษณะของวัดป่าวัดบ้านต่างๆมากมายดังนั้นการที่เราอยู่ในสถานที่มีพระพุทธศาสนาครับเรียกว่าเราจะได้มีโอกาสเคารพบูชาพระรัตนตรัยการก่อสร้างมีการรักษาเคารพบูชาพระพุทธรูปพระธาตุพระเจดีย์พี่น้องชาวพุทธนั้นที่ได้มีโอกาสสร้างอุทิศถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีการจารึกในการพิมพ์ในการเป่าประกาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆสื่อทีวีเคเบิลทีวีอินเทอร์เน็ตดาวเทียมต่างๆในปัจจุบันนั้นก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเราจะเห็นได้ว่าเมืองเชียงใหม่และภาคเหนือหลายจังหวัดแล้วก็ในประเทศไทยทุกภาคนะครับที่มีวัดวารามอยู่มีพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระมีอุบาสกอุบาสิกาที่ทรงธรรมทรงวินัยก็ช่วยกันประกาศพระศาสนาเรียกว่าเผยแผ่พระพุทธศาสนาประกาศทำคำสอนครับบางแห่งก็ถือว่าเผยแผ่กันตลอด24ชั่วโมงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเรียกว่าเป็นบุญหูท่านอยู่ในที่ใกล้ที่ไกลเปิดรับฟังหรือท่านชมทางทีวีก็มีพระคุณเจ้าได้ร่วมปาฐกถาธรรมบรรยายธรรมแสดงธรรมข้อคิดต่างๆเรียกว่าถือว่าได้เตือนจิตเตือนใจเข้าไปสู่แทรกซึมเข้าไปสู่ภายในเรียกว่าพระธรรมคำสอนนั้นไม่อันตรธานฉะนั้นการอยู่ในพื้นที่ในถิ่นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยย่อมจะได้เรียกว่าศึกษาในไตรสิกขา3ศีลสมาธิปัญญาครับพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรอบรมสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงคุณวุฒิก็ชี้แนะชี้นำกันไปเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันบวรวัดบ้านครับถือว่าร่วมด้วยช่วยกันทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ครับในส่วนที่เราจะช่วยกันจันโรงพระพุทธศาสนาในส่วนของการอยู่ในถิ่นประเทศหรือในพื้นที่ที่มีพระพุทธศาสนามีวัดวาอารามมีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ครับเราก็จะได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐเช่นได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐก็คือพระพุทธรูปในพระวิหารในพระอุโบสถในศาลาการประเรียนหรือที่เราสร้างเป็นพระพุทธรูปปางนั่งปางยืนต่างๆองค์เล็กองค์ใหญ่สวยงามก็เป็นที่เคารพกราบไหว้อย่างเช่นพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอย่างที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นพระบรมธาตุดอยสุเทพ
ก็จะมีกิจกรรมประเพณีส่งน้ำพระราชทานบรมธาตุดอยสุเทพในช่วงวันวิสาขบูชาเป็นประจำทุกๆปีก็จะทำให้คนและสิ่งที่เป็นอมนุษย์กับได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เรามีพระธาตุหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุสีจอมทองครับพระธาตุต่างๆที่มีอยู่ในเมืองลำพูนพระธาตุธนิบุญชัยพระธาตุลำปางหลวงพระธาตุเจดีย์ในแต่ละจังหวัดครับก็มีที่พี่น้องชาวพุทธได้รักษาสืบทอดกันมามากมายมีอาจจะกล่าวได้ถึงพระบรมธาตุพระธาตุเจดีย์หลายแห่งหลายประการซึ่งพระธาตุที่มีการสร้างใหม่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็คือพระธาตุที่วัดทะตอนพระรามหลวงเรียกว่าเป็นเจดีย์แก้วที่สวยงามได้มีการเฉลิมฉลองกันไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามพระธาตุเก่าพระธาตุใหม่หรือจะเป็นส่วนที่มีอยู่ตามวัดวารามต่างๆครับหลังวิหารก็จะมีพระธาตุพระเจดีย์ในภายในวิหารก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ฉะนั้นการได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐในวัดวารามต่างๆในหมู่บ้านของท่านช่วยกันทำนุบำรุงวัดวารามมีท่านเจ้าวาดมีพระภิกษุสามเณรในวัดศรัทธาประจำวัดช่วยกันเช้ามาก็ได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐก็คือได้เห็นพระพุทธรูปได้เห็นพระคุณเจ้าได้เห็นวัดวารามสง่างามอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านของท่านส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการฟังเสียงก็คือการฟังธรรมการบรรยายธรรมฟังเสียงสวดมนต์สวดพระกรรมฐานปัจจุบันในเรื่องนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรสิทธาจารย์ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านก็จะทำวัดเย็นไหว้พระสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์เจริญเมตตาภาวนาถ่ายทอดทางเสียงผ่านทางคลื่นวิทยุพระพุทธศาสนา FM 96 เมกะเฮิรตซ์ขับผ่านไปยังท่านผู้ฟังซึ่งรับฟังเปิดเครื่องรับฟังกันได้อันนี้ก็ถือว่า เป็นการฟังเสียงที่เป็นมงคลในรอบวันครับอันนี้ก็ถือว่าได้ฟังเสียงที่เป็นมิ่งมงคลประจำวันครับวันนี้ผมได้นำแบ่งปันความคิดดีๆเรื่องของมงคลโดยย่อๆครับมาถึงข้อที่4ยังไม่จบลงกันอยู่ในประเทศอันสมควรก็คงจะได้นำท่านคิดพิจารณากันในโอกาสต่อไปวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำสาระดีๆแบ่งปันความคิดดีๆมาทุกท่านผู้ฟังขอทุกคนทุกท่านมีความสุขแล้วก็สร้างสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลเกิดขึ้นจนครบ38ข้อ38ประการโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้รายการแบ่งปันความคิดดีๆผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรประจำรายการนี้ก็จะได้นำสาระข้อคิดที่จะเชิญชวนท่านผู้ฟังให้ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมได้มีโอกาสที่จะได้ศึกษาธรรมะครับในโอกาสที่เราได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นอนุตริยะประเสริฐ 5-6 อย่างด้วยกันครับในเรื่องของการเห็นที่ประเสริฐก็คือการเห็นพระพุทธรูปในปัจจุบันวัดวารามก็มีการสร้างอุโบสถสร้างวิหารสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆไว้ให้พี่น้องชาวพุทธโดยเฉพาะพระธาตุพระเจดีย์ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้พี่น้องชาวพุทธได้สักการะบูชาหรือเห็นพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรตามวัดวารามต่างๆประกอบกิจกรรมมีทำวัดเช้าทำวัดเย็นไหว้พระสวดมนต์กวาด
ลานวัดวิหารทำความสะอาดกับบิณฑบาตโคจรในช่วงเช้าเราก็จะเห็นได้ว่ามีพระคุณเจ้าและพระภิกษุที่เป็นพระภิกษุสามเณรเนี่ยออกรับอาหารบิณฑบาตก็ถือว่าเป็นการเห็นที่ประเสริฐในส่วนของเราชาวพุทธทั้งหลายครับตั้งแต่ตื่นนอนจนก่อนหลับนอนท่านที่อยู่ที่บ้านก็มีห้องพระมีพระพุทธรูปมีโต๊ะหมู่บูชาครับถือว่าได้สักการะได้บูชาสิ่งที่ประเสริฐได้เห็นสิ่งที่ดีงามตลอดทั้งวันในส่วนของข้อที่สองสวนานุตริยะการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐเช่นการฟังธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงทางสถานีโทรทัศน์การฟังเสียงสวดมนต์ปัจจุบันนั้นมีเครื่องเล่น DVD VCD เทปคัสเซ็ตอะไรต่างๆที่เราจะได้นำเสียงที่เป็นมงคลเสียงสวดมนต์เสียงเจริญพระพุทธมนต์ต่างๆครับเรียกว่าได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าซึ่งได้บันทึกเสียงไว้ครับในส่วนตนของท่านที่บ้านที่ครอบครัวหรือหน่วยงานของท่านในส่วนที่เราเปิดเครื่องวิทยุกระจายเสียงรับฟังในรายการธรรมะในรายการนี้ก็ดีในรายการอื่นๆก็ดีที่พระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ทรงคุณทรงธรรมรวมไปถึงอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธปฏิบัติธรรมก็นำมาบอกกล่าวก็เป็นเรื่องที่ประเสริฐครับเรียกว่าเกิดจากการฟังในส่วนข้อที่สามราภานุตริยะนั้นก็การได้ราบอันประเสริฐก็คือการได้มีโอกาสเกิดศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์ที่เราเรียกกันว่าพระรัตนตรัยคุณของพระศรีรัตนตรัยนี้มีอยู่ในจิตในใจของท่านผู้ใดแล้วครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราจะได้ราบอันประเสริฐยิ่งกว่าราบที่เราได้ปกติไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองทรัพย์สมบัติภัตตาฐานต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่เราได้มาแต่ลาภอันประเสริฐที่เราเข้าถึงความศรัทธาเลื่อมใสคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ก็ได้มีพี่น้องชาวพุทธนะครับทั้งที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้มีโอกาสไปนมัสการสังเวชนียสถาน4แห่ง4ตำบลซึ่งมีเป็นหลักฐานปรากฏหลงเหลืออยู่ในประเทศอินเดียในปัจจุบันและก็เนปาลสถานที่ประสูตินั้นอยู่ที่ประเทศเนปาลสถานที่แสดงธรรมสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปรินิพพานครับก็อยู่ในประเทศอินเดียในปัจจุบันครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราไปประเทศอินเดียในปัจจุบันนั้นความเขียวขจีจากการทำการด้านเกษตรเรียกว่าด้านเกษตรกรรมของประเทศอินเดียในปัจจุบันนั้นก็เจริญรุดหน้ามีระบบชลประทานมีสิ่งที่ทำให้ความแห้งแล้งหายไปแต่ในส่วนของประเทศเนปาลนั้นก็ยังมีความแห้งแล้งอยู่เพราะระบบชลประทานระบบน้ำยังไม่สมบูรณ์ทำให้ภาคการเกษตรก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเช่นเดียวกับประเทศไทยที่มีระบบชลประทานภาคการเกษตรก็มีครอบคลุมทั่วประเทศเราจะเห็นได้ว่าโครงการพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้กระทรงทำไม่ว่าจะเป็นการโครงการพระราชดำริจากการสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ในระบบ ชลประทานก็จะมีส่วนช่วยให้พี่น้อง เกษตรกรในแต่ละพื้นที่นั้นสามารถทำการเกษตรเพาะปลูกมีพืชผลเกิดขึ้นเมื่อบริโภคแล้วเหลือกินเหลือใช้ก็ส่งไปขายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศซึ่งก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะชาวนาข้าวบางช่วงบางปีก็มีราคาตกครับเรียกว่าราคาถูกลงมาก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็มีการเรียกร้องกันเป็นธรรมดา
ฉะนั้นความไม่แน่นอนของตลาดความผันผวนของตลาดครับโดยเฉพาะซีกรัฐบาลแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยจะต้องให้การสนับสนุนกระดูกสันหลังของชาติก็คือชาวนาบางครอบครัวนี่เป็นตระกูลชาวนามาตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยปัจจุบันก็ได้ทิ้งไร่นาขายที่ดินที่เป็นที่นาครับให้นายทุนทำเป็นบ้านจัดสรรทำประโยชน์ในด้านอื่นๆในการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็ถือว่าสิ่งที่เราได้นั้นก็เป็นทรัพย์ภายนอกเสียเป็นส่วนใหญ่แต่ราภานุตริยะสิ่งที่เราได้ที่ประเสริฐที่สุดก็คือเราได้เข้าถึงความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าก็คือได้มีโอกาสนมัสการพระธาตุพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจดีย์ต่างๆครับในจังหวัดเชียงใหม่ที่เรารู้ก็มีพระบรมธาตุดอยสุเทพพระธาตุสีจอมทองพระธาตุอริปุญชัยพระธาตุแช่แห้งหลายแห่งครับที่เป็นที่สักการะพระธาตุดอยตุงครับก็ถือว่าในส่วนของภาคเหนือในส่วนของการเข้ากราบนมัสการอย่างเช่นพระชินราชซึ่งหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกที่วัดศรีมหาธาตุก็ดีหรือพระธาตุภูเขาทองที่วัดสะเกษกรุงเทพพระปฐมเจดีย์พระธาตุนครศรีธรรมราชพระธาตุพนมครับหลายจุดหลายแห่งซึ่งในขณะนี้เราจะเห็นได้ว่าความนิยมของพี่น้องชาวพุทธนั้นก็นิยมสร้างพระธาตุพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเราก็ได้เข้าถึงสิ่งที่ประเสริฐก็คือการได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นการได้ราบที่ได้ยากครับท่านผู้ฟังก็โอกาสที่เราจะเป็นพี่น้องชาวพุทธแล้วจากสัมมโนครัวจากการนับถือของบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายกันมาเราก็ยังได้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริงผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมก็คือได้ศึกษาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามคือกินได้ถ่ายออกก็หมายความว่าศึกษาแล้วก็สามารถปฏิบัติตามคำสอนในโอกาสที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิเรามีพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกสังฆังสรณังกัจฉามิเรามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันนี้ถือว่าเป็นการดำเนินรอยตามรอยยุคลบาทคือรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแต่ละยุคแต่ละสมัยดังที่ผมเคยได้บรรยายเรื่องของพระโพธิสัตว์ผู้สร้างบุญบารมีมีพระปัญญาธิกะผู้ยิ่งด้วยปัญญาศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธาวิริยาธิกะผู้ยิ่งด้วยความเพียรพระโพธิสัตว์ทั้งสามประเภทนั้นได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละยุคแต่ละกัปแต่ละสมัยนั้น บางกัปบางยุคบางสมัยก็เกิดขึ้นเพียงพระองค์เดียว2พระองค์3พระองค์4พระองค์5พระองค์อะไรอย่างนี้กัปนี้ถือว่าเป็นกัปที่พี่น้องชาวพุทธหรือว่ามนุษยโลกได้มีโอกาสได้รับแสงของธรรมะมากมายมีพระพุทธเจ้าบังเกิดถึง5พระองค์ด้วยกันเรียกว่าเป็นภัททกัปกัปที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดถึง5พระองค์ด้วยกันโลกนี้ไม่มืดกลับได้รับแสงสว่างของธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างมากมายถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วครับท่านผู้ฟังที่เราได้ยินได้ฟังได้อ่านหนังสือธรรมะได้พบพระเถระครูบาอาจารย์อย่างเช่นประเทศไทยปัจจุบันมีวัดมากกว่า 30,000 วัดมีพระภิกษุสามเณรมากกว่า 2-3 แสนรูปครับก็ถือว่าเหลืองอารามเป็นธงชัยของพระอรหันต์ก็มีการศึกษามีการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8คือศีลสมาธิและปัญญาเมื่อเป็นดังนี้ก็จะเห็นได้ว่า
เราได้ราบอันประเสริฐที่ประเสริฐที่สุดหรือว่าประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนาดังนั้นครับในการที่เราได้ลาภจากการมีเงินมีทองมีสมบัติภัตตานต่างๆนั้นเป็นลาภภายนอกแต่ลาภภายในที่เราได้โดยยากนั้นจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ผมได้นำมาบอกกล่าวแบ่งปันว่าการที่เรายังมีที่พึ่งทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งประเสริฐที่สุดกว่าที่พึ่งอื่นใดๆสิกขานุตริยะก็คือการศึกษาเป็นสิ่งที่ประเสริฐข้อที่สี่การศึกษาที่ดีที่สุดเราจะศึกษาจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตดุษฎีต่างๆที่ได้รับการยกย่องเชิดชูจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆนั้นเป็นการยกย่องเป็นการได้รับการยกย่องภายนอกเท่านั้นแต่ภายในที่เราจะต้องศึกษาที่เราพูดถึงและเข้าใจกันอยู่เสมอก็คือสิกขานุตริยะที่ประเสริฐที่สุดก็คืออธิศีลศีลอันยิ่งอธิจิตตสิกขาสมาธิอันยิ่งอธิปัญญาสิกขาก็คือปัญญายิ่งศีลสมาธิปัญญาปกติก็เป็นส่วนธรรมดาอธินี่เป็นส่วนที่พิเศษที่ยิ่งใหญ่ไพศาลเราจะเห็นได้ว่ามรรคมีองค์8นั้นตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบก็จะเป็นส่วนของภูมิปัญญาในมรรคมีองค์8ไล่กันไปสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปดำริชอบสัมมาวาจาพูดชอบสัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาสังกัปปะดำริชอบครับสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสมาธิครับตั้งใจมั่นชอบอริยมรรคมีองค์8เหล่านี้ก็เป็นส่วนที่เป็นอธิศีลศีลอันยิ่งมีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอธิจิตตสิกขาสมาธิอันยิ่งก็มีสัมมาวายามะครับแล้วก็สัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐินั้นเป็นส่วนของปัญญาสัมมาสังกัปปะการดำริชอบครับในส่วนของมรรคมีองค์8ดังกล่าวก็อยู่เป็นส่วนของศีลอันยิ่งสมาธิอันยิ่งจิตอันยิ่งที่เราสงเคราะห์แล้วก็ประมวลกันไว้อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการได้ศึกษาสิ่งที่ประเสริฐผู้ปฏิบัติธรรมคือได้ปฏิบัติพระกรรมฐานศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดโดยเฉพาะบุคคลที่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ผ่านการปฏิบัติแล้วก็ผ่านการทวนการประพฤติปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละท่านบุญวาสนาบารมีของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันที่เคยสั่งสมจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันก็แตกต่างกันไปก็ถือว่าการศึกษาศีลอันยิ่งสมาธิอันยิ่งปัญญายิ่งนั้นเป็นสิกขานุตริยะเป็นการศึกษาที่ประเสริฐส่วนปาลิจาริยานุตริยะเป็นข้อที่5ก็คือการบำรุงอันประเสริฐก็การได้บำรุงรักษาพุทธเจดีย์ที่เป็นการสร้างเพื่ออุทิศถวายพระพุทธเจ้าเรียกว่าการฟื้นฟูพระบรมธาตุพระธาตุเจดีย์วิหารฟื้นฟูวัดวาอารามครับในส่วนของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงปัจจุบันที่เราได้เห็นกันอยู่เสมอจากอดีตสู่ปัจจุบันก็มีครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาท่านจะทนุบำรุงพระธาตุพระเจดีย์สร้างวัดวาอารามและฟื้นฟู
วัดวาอารามหรือสร้างใหม่ก็ตามปัจจุบันคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเราก็ได้รับรู้รับทราบกันอยู่โดยทั่วไปว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพพร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนก็พร้อมใจกันฟื้นฟูวัดร้างวัดห่างที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างๆให้เป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่เรียกว่าวัดที่ตายไปแล้วเป็นวัดร้างวัดห่างครับก็ฟื้นฟูกลับคืนมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์อยู่หลายวัดหลายแห่งอย่างเช่นในตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นวัดโลกโมลีวัดอินทขินครับในวัดเจ็ดลินวัดยางกวงวัดปันเสาวัดเชียงโถมที่อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่หรือในที่อื่นๆเช่นวัดพระธาตุสบฝางวัดดอยสะพลยูอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่และอีกหลายวัดหลายแห่งที่เราไม่ได้เอ่ยนามถึงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะภาค 7ประธานมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพรูปปัจจุบันนั้นท่านก็ยังทำงานต่อเนื่องเป็นการฟื้นฟูบำรุงสิ่งที่ประเสริฐบำรุงพุทธเจดีย์วัดวาอารามที่มีพี่น้องศรัทธาจากอดีตได้สร้างถวายเพื่อพระพุทธเจ้าก็เป็นการบำรุงสนับสนุนให้การศึกษาโดยเฉพาะส่งเสริมด้านการเล่าเรียนการปฏิบัติธรรมการเผยแผ่พระธรรมคำสอนก็ถือว่าเป็นการบำรุงสิ่งที่ประเสริฐโดยเฉพาะในด้านวิปัสสนาธุระนะครับท่านผู้ฟังปัจจุบันพระธรรมมังคลาจารย์หรือพระอาจารย์ทองสิริมังคโรฝ่ายวิปัสสนาเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่รูปปัจจุบันท่านก็ได้สนับสนุนธรรมะภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและปริยัติธรรมอดีตท่านเคยเป็นเจ้าวาดวัดเมืองมางวัดร่ำเปิงในตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีการทนุบำรุงส่งเสริมการศึกษาเราเรียนพระปริยัติธรรมมีแผนกธรรมแผนกบาลีแผนกพระอภิธรรมและก็ในส่วนของภาคปฏิบัติก็มีวิปัสสนากรรมฐานปัจจุบันนี้ศิษยานุศิษย์ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้เป็นผู้เดินตามรอยครูบาอาจารย์ก็จะมีสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างเช่นที่ถ้ำตองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นสถานที่วิเวกจากอดีตสู่ปัจจุบันแล้วก็มีสำนักวิปัสสนาอีกหลายแห่งหลายอำเภอหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือที่ท่านได้ส่งเสริมสนับสนุนปัจจุบันวัดร่ำเปิงก็มีพระครูภาวนาวิรัตวัดเจ้าวาดวัดร่ำเปิงแห่งนี้เป็นเจ้าวาดก็ยังเดินตามรอยครูบาอาจารย์ก็มีการส่งเสริมพระปริยัติธรรมแผนกบาลีแผนกอภิธรรมนักธรรมและภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ก็มีพระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีทั้งที่เป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาติที่เดินทางมาปฏิบัติกันเป็นจำนวนมากแล้วก็เดินทางไปยังวัดพระธาตุสีจอมทองมีทั้งส่งเสริมบาลีนักธรรมอภิธรรมแล้วก็ภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครับก็เป็นส่วนที่ผมยกเป็นตัวอย่างในการบำรุงการศึกษาบำรุงการประพฤติปฏิบัติธรรมทางด้านการเผยแผ่ธรรมโดยเฉพาะการเผยแผ่ธรรมทางสถานีวิทยุครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในสมัยอดีตยังไม่มีคลื่นพระพุทธศาสนายังไม่มีวิทยุชุมชนท่านก็ได้เช่าเวลาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลายคลื่นหลายสถานีอย่างเช่นรายการธรรมทัศน์ที่สถานีวิทยุวปท2ก็มีทุกๆเช้าจนถึงปัจจุบัน 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีส่วนรายการธรรมะที่ทางสถานีวิทยุรดหนองฮ้อเชียงใหม่ครับก็พักไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงทางอากาศก็พักไปจากอดีตนั้นได้เคยดำเนินรายการจะมีพระคุณเจ้าที่เป็นพระวิทยากรส่วนรายการธรรมะที่มี
ผู้บริหารสถานีวิทยุกระจายเสียงนั้นๆสนับสนุนเช่นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั้งคลื่น AM และ FM ทั้งภาคปกติและภาคชาวเขาครับก็ได้สนับสนุนงานเผยแผ่หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาสู่ท่านผู้ฟังครับปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าได้รับการสนับสนุนจากสถานีวิทยุชุมชนในหลายคลื่นสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาได้นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเผยแผ่รวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ในช่องต่างๆและก็สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมคลื่นต่างๆเคเบิลทีวีครับก็ยังมีโอกาสได้นิมนต์พระคุณเจ้าหรือผู้ที่ศึกษาธรรมะบรรยายธรรมะที่เกี่ยวข้องกับอุบาสกอุบาสิกาเรียกว่าบรรพชิตและคฤหัสถ์ร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นส่วนที่เราช่วยกันครับทั้งฝ่ายโลกฝ่ายธรรมเพราะว่าสถานการณ์ของความเจริญของบ้านเมืองถ้าเป็นยุคที่วัตถุเจริญจิตใจก็จะเสื่อมถอยเป็นธรรมดาถ้าเราไม่ประคับประคองด้านความกตัญญูสั่งสอนลูกหลานให้รู้จักความกตัญญูรู้คุณและตอบแทนคุณการเป็นคนกตัญญูรู้คุณและตอบแทนคุณนี่ครับท่านผู้ฟังก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายของคนดีเป็นสิ่งที่หาได้ยากครับในการที่เราจะบำรุงบุคลากรบำรุงพระธาตุพระเจดีย์บำรุงการศึกษาซึ่งธรรมะภาคปฏิบัติวิปัสสนาซึ่งในขณะนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมกันอยู่อย่างเช่นที่สำนักตานังเลนังตำบลสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็มีท่านพระครูปรัชประจักษ์สิริวันโนเป็นเจ้าสำนักก็ส่งเสริมธรรมะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เป็นส่วนของการส่งเสริมภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอนุตตริยะข้อสุดท้ายเป็นอนุสตานุตริยะก็คือการระลึกอันประเสริฐระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงคุณอันประเสริฐในอนุตตริยะ6ประการนี้เกิดขึ้นในสถานที่ใดในประเทศในถิ่นใดในหมู่บ้านใดในจังหวัดใดก็จะเป็นการแสดงบ่งบอกถึงความเจริญของพุทธศาสนาในถิ่นแถบนั้นอย่างมากมายเพราะว่าได้รับสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่ผมพูดไปในการที่เราอยู่ในประเทศอันสมควรในถิ่นอันสมควรก็นำมาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆเรื่องของความประเสริฐ6ข้อ6ประการครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งนำมาบอกกล่าวก็ควรจะได้ศึกษาเพิ่มเติมกันในโอกาสต่อไปขอทุกคนทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำเสียงธรรมที่เป็นมงคลต่างๆก็พูดถึงมงคล38ข้อ38ประการโดยย่อๆมาได้เพียง10มงคลวันนี้ก็จะพูดถึงมงคลข้อที่11การดูแลพ่อแม่มาตาปิตุอุปทานังเอตัมมังคารมุตตมังครับมีความหมายสำหรับบรรดาลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่เราเป็นลูกเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่บุคคลที่เกิดมาเป็นหญิงเป็นชายก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาในโลกนี้ถ้าขาดพ่อขาดแม่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นลูกการที่เราจะเกิดมาก็มีพ่อมีแม่เป็นส่วนที่ทำให้เกิดแล้วก็เลี้ยงดูเติบใหญ่ท่านได้ดูแลเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่เกิดมาแล้วก็ประคบประหงมทั้งพ่อและแม่เมื่อบุคคลที่เป็นลูกสาวลูกชายเติบโตมาก็ควรจะได้ปรนนิบัติดูแลพ่อดูแลแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขนั้นบัณฑิตก็จัดว่าเป็นมงคลอันประเสริฐอันวิเศษที่สุดครับเพราะคำว่าพ่อคำว่าแม่ย่อมมีบุญคุณที่เราจะต้องทำความรู้สึกสำนึกอยู่เสมอ4ข้อ4ประการประการแรก
ต้องคิดว่าพ่อแม่จัดว่าเป็นพรหมของบุตรบิดามารดาย่อมมีคุณธรรม4ประการเหมือนพรหมพระพรหมนั้นย่อมมีเมตตาความปรารถนาเป็นสุขแก่สรรพสัตว์มีกรุณาปรารถนาให้สรรพสัตว์พ้นไปจากความทุกข์มีมุทิตาพลอยยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีดังนั้นคนที่เป็นพรหมย่อมจะมีคุณธรรม4ข้อ4ประการเหมือนพระพรหมโดยกำเนิดก็คือมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาพ่อแม่ก็เช่นเดียวกันย่อมมีความปรารถนาดีแก่ลูกๆทั้งลูกสาวลูกชายต้องการให้ลูกสาวลูกชายพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนแล้วก็ยินดีในคราวที่ลูกสาวลูกชายได้ดิบได้ดีแล้วก็อุเบกขาวางเฉยในคราวที่ลูกมีไม่สุขไม่ทุกข์ก็วางเฉยได้อันนี้ก็ถือว่าคุณของพ่อแม่เป็นดุจดั่งพรหมครับท่านผู้ฟังในส่วนข้อที่2พ่อแม่จัดว่าเป็นบุพเทวดาของบุตรก็คือเป็นเทวดาในบ้านในเรือนพ่อแม่ย่อมปกปักรักษาบุตรก่อนเทวดาทั้งปวงก็เริ่มกันตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ทีเดียวอันนี้ก็จัดว่าเป็นบุพเทวดาของลูกๆส่วนข้อที่3นั้นพ่อแม่ชื่อว่าเป็นบุรพาจารย์ของลูกย่อมเป็นผู้ให้คำแนะนำสั่งสอนก่อนครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็คือเป็นครูต้นได้แก่พ่อแม่เป็นบุพาจารย์เป็นอาจารย์ของลูกส่วนข้อที่4พ่อแม่ชื่อว่าเป็นอาหุนายบุคคลก็เป็นบุคคลที่สมควรแก่สักการะบูชาเรียกว่าในการที่เราจะบูชาสักการะบัดมีเครื่องบรรณาการก็เป็นส่วนที่บุตรจะต้องนำมามอบให้พ่อให้แม่ก็คือข้าวน้ำผ้าผ่อนท่อนสบายฟูกหมอนเสื่อสาดอาสนะเตียงต่างเงินทองเครื่องใช้ไม้สอยยุกยารักษาโรคเหล่านี้ถือว่าพ่อแม่นั้นมีคุณอย่างสูงเปรียบดังคุณของพระอรหันต์การที่ลูกได้บูชาพ่อแม่ย่อมจะมีบุญคุณเป็นคุณค่าที่ควรแก่กับการบูชาเหมือนพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกบุตรคนใดก็ตามทำร้ายทำลายเข็นฆ่าพ่อแม่ก็ย่อมมีโทษเปรียบเท่ากับการฆ่าพระอรหันต์เลยทีเดียวเรียกว่ามีโทษทันตกอเวจีมหานรกถามว่าวิธีที่บุตรจะอุปถากบำรุงดูแลพ่อแม่นั้นมีกี่อย่างก็ตอบอย่างเข้าใจง่ายๆว่ามี2อย่างการบูชาอย่างธรรมดากับการบูชาอย่างสูงส่งการบูชาอย่างธรรมดาก็คือการที่ลูกบำรุงด้วยวัตถุปัจจัยอาหารข้าวน้ำเงินทองข้าวของเครื่องใช้ไม้สอยจัดว่าเป็นการบูชาอย่างธรรมดาส่วนการบูชาอย่างสูงนั้นก็คือการบูชาด้วยธรรมก็คือได้ชักนำให้บุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ยังไม่เลื่อมใสในคุณพระศรีรัตนตรัยก็ชักชวนเชิญชวนอ้อนวอนให้พ่อให้แม่เกิดมีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระศรีรัตนตรัยตั้งอยู่ในไตรสรณคมทั้ง3พุทธังสรณังคัจฉามิมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธัมมังสรณังคัจฉามิมีพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกสังฆังสรณังคัจฉามิมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกครับอันนี้ก็ถือว่าพ่อแม่ยังไม่ถึงไตรสรณคมยังไม่ได้เลื่อมใสต่อคุณพระศรีรัตนตรัยลูกที่ดีก็ชักพ่อแม่ชวนพ่อแม่เข้าวัดวาศาสนา
ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดข้อแรกข้อที่สองพ่อแม่เมื่อเป็นคนไม่มีศีลลูกที่ดีก็ชักจูงอ้อนวอนให้พ่อให้แม่ได้เข้าไปสมาทานศีลห้าศีลแปดกับพระคุณเจ้าคือพระสงฆ์ผู้จะเดียวกันนี้และทางสถานีวิทยุเองนี้มาพบกันทุกครั้งนั้นเราก็มาร่วมจิตร่วมใจสร้างความดีสร้างบารมีโดยการไหว้พระสวดมนต์โดยย่อเอาละญาติโยมเพื่อไม่เสียเวลาต่อไปนี้เอามาไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันเพื่อเป็นมังคละเป็นมงคลในปีขานปีเสือปีนี้ น่ะเสือมันดุร้ายนะเสือใจดีก็มี ปี65เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปโดยศีลโดยธรรมเอามาว่าพร้อมกันเด้อโยมเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวคำนมัสการพร้อมกันไปเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิประกาศทางกรมอุตุบอกว่าเมื่อวานนี้และเวลาขณะนี้ทางเที่ยววัดหนองตองใกล้เคียงไม่มีฝนตกนะแล้วก็มีลมแห้งตัวมีแต่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าออกต้องขออนุโมทนาต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนที่เป็นแฟนรายการธรรมะปกิณกะเพราะว่าคุณโยมแดงบ้านรักทรัพย์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมครอบครัวก็ได้ปูจาทำบุญปีใหม่ด้วยขอบคุณนักเน้อโยมแดงบ้านรักทรัพย์ขอให้สมปรารถนาจุประการที่ตั้งอกตั้งใจทำขอทุกคนนั้นมีสุขภาพกายใจแข็งแรง
แล้วก็มีโชคมีชัยด้วยนะคิดอะไรสมปรารถนาในอันนั้นเช่นเดียวกันต้องขออนุโมทนาต่อญาติโยมบ้านเด่นศรัทธาวัดทางดงอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่พอออกไม่ออกเป็นแฟนรายการธรรมะดังนั้นมากันจะเป็น10 กว่าคนนะถึงเทวบุตรเทวดาออกทำบุญ9 วัดขอบใจที่มีวัดหนองตองนั่งอยู่ในใจ1 วัดนะขอบใจนักขอบใจหลายท่านหลายคนที่มาสวัสดีปีใหม่ขอบใจต่อโยมตรีสุคนพร้อมกับลูกนามสกุลเสมทรัพย์ที่ได้มีจิตเมตตานำเอาอาหารมาถวายเป็นมื้อเพ็ญเมื่อตะวันบ่ากินอิ่มกินล้ำเนอะไม่ออกเนอะขอบใจที่ได้เป็นห่วงเป็นหามมีจิตใจในการเป็นบุญเป็นกุศลเริ่มต้นปี65ได้ไปดูสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมขอบใจโยมตรีสุคนเป็นอย่างมากไว้ณโอกาสนี้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายประเดี๋ยวนี้ปีขานนี่เข้ามาได้2 วันเนี้ยเนาะมา2 วันเนี้ยเสือนี้ตามธรรมดามันดุร้ายนะมันดุร้ายแต่เสือของญาติของโยมเนี่ยจะให้มันหายมันก็หายจะให้มันดีมันก็ดี มันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติถ้าเขาถามว่าเปิ้งหยังเปิ้งเสือย่อมทั้งหลายแต่คนเปิ้งเสืออย่างมาใจดีบล้ำเบือก็เพราะเอามีศีลมีธรรมจะเปิ้งอะไรอย่างก็จ้างเถอะถ้ามีศีลมีธรรมเนี่ยทุกคนก็ว่าเขาเป็นคนใจดีใจอบอ้อมอารีมีเมตตาตุลุงเปิ้งหยังเปิ้งหมาพอถ้ามาเปิ้งหมาหรอกแต่จังอู้เล่นก่อนตัวเนาะเอานี่ดีน้อยกว่าเป็นมาวัดตะกี้เข้าหลายหายเขาก็ไข้หัวกันเนี่ยโยมตลาดจะเปิ้งอะไรอย่างก็จ้างเถอะใน12 ราศีเนี่ยจะเปิ้งสัตว์ชนิดใดก็ตามก็มันอยู่ที่เฮาไม่ได้อยู่ที่ตัวเปิ้งนะมันอยู่ที่เฮาไม่ได้อยู่ที่ตัวเปิ้งว่าเฮาจะมีพฤติกรรมในการแสดงออกทางกายทางวาจาทางด้านจิตใจในทางไหนถ้าทางว่าดีทางหายมาดูในสวกเอาวะเอางูตัวนี้ก็บดเอาปิดลายแรงแต่เจ้าของเปิ้นนี่ยังใจดีนะเมตตาธรรมโดยใจบุญสุนทานตัวเนี่ยเปิ้นอู้กันฉะนั้นศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนไม่สำคัญที่ตัวเปิ้งเนอะสำคัญที่ตัวเฮาวันนี้วันที่2ดังที่ได้อู้ได้จ่าญาติโยมฟังไว้ว่าอาตมาจะตานขัวนะอู้งามๆฟังม่วนๆสะพานข้ามคลองที่ขุดรอบวิหารที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมกว่า3 ตี้เนี่ยหน้าวิหารติ่งใต้ติ่งเหนือติ่งนี่นะสร้างเสร็จไปเรียบร้อยละใจคงสร้างเป็นเล็กมดแผ่นปูก็เป็นเล็กญาติโยมตั้งหน้านี่กว้างประมาณ2 เมตรกว่าตั้งข้างนี่ก็ประมาณ1.20 เมตรนะข้างซ้ายข้างขวาสะพานบุญมุ่งสวรรค์สู่นิพพานและ ตั้งชื่อมันฟังแล้วมันม่วนเนาะถ้าเอาบ่อบุญได้สร้างมันอย่างทุกคนมีจิตประสาทุกคนจะไปเกิดบนสวรรค์นั่นก็ในที่สุดทุกคนก็มุ่งเข้าสู่นิพพานแต่ว่า
มันจะได้บุญนักจะได้ไปสู่สวรรค์จะถึงเมืองนิพพานได้มันใจอยู่ที่ตัวหนังสือที่เขียนลงไปอย่างเดียวอันนั้นเป็นต้นเหตุจิตใจนั้นน่ะจดจ่อในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามก็โอ้ง่ายๆในจิตใจจะต้องมีศีลจะต้องมีธรรมเป็นมนุษย์ในโลกนี้ก็เป็นสุขเป็นเทพบุตรเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็เป็นสุขเมื่อมันเป็นสุขปราศจากซึ่งอาสวะกิเลสทั้งหลายต่างๆโลภโกรธหลงเจือจางห่างไปมันก็สู่นิพพานได้เนาะอันเนี้ยญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายสะพาน3สะพานเนี่ยจะตานในวันนี้ตั้งแต่เวลา9 โมงเป็นต้นไปวันนี้ซึ่งเป็นวันศีลนี่นะก็ลืมบอกข้อศีลให้ญาติโยมไปบอกเมื่อต้นปีแล้ววันนี้ไม่ได้บอกแต่บอกต้นปีละคือเมื่อตะวันว่าก็ไม่ออกญาติโยมเจ้าภาพก็มีนะมีแม่กาแป๊บเป็นเจ้าภาพคือโยมบุญชูกับโยมปราณีเชียงป่วนครับเป็นเจ้าภาพสะพานใหญ่ที่หน้าวิหารประกาศไปเพื่อก็ฟังวิทยุเนี่ยเนาะอันหลวงลุงก็เจ้าจะเป็นเจ้าภาพสะพานอันนี้เนอะแล้วก็พ่อสมศรีสมก็ฟังธรรมาภาพประกาศก็เลยมาฮับเป็นเจ้าภาพสถานตาลเมียไปเนี่ยคือแม่บัวพัดศรีสมพี่หมอรำพันเทพรังสีกับลูกเต้าก็เอาไปตาหน้าผัวเปิ้นจารย์วินรบเทพลำศรีกับลูกเต้าชื่อว่าพัชรินทร์สงประเสริฐญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเสร็จไปละสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจเอาใบบินว่าซื้อเหล็กเท่าใดซื้อหินซื้อทรายเท่าใดปูนเท่าใดนะค่าจ้างเท่าใดแล้วก็เอาแต่ละสะพานนั้นนะเอาบินที่สั่งของเนี่ยมารวมกัน2 อันนี่นะทั้งเหนือทั้งใต้รวมกันเสี่ยงไปอยู่70,000 กว่าบาทถึงค่าจ้างตั้งหน้าเสี่ยงไป50,000 กว่าบาทดูทำเพื่อให้เป็นสิ่งที่โปร่งใสเจ้าภาพคนนั้นนะได้สบายใจเพราะมีใบบิน แสดงฮือหันอันนั้นต่ออันนั้นต่อญาติโยมท่านผู้ฟังฉะนั้นวันนี้9 โมงป่าจะตานละมีการไหว้พระรับศีลและเจริญพุทธมนต์สักหน่อยแล้วก็เปิดสะพานก็ต้องเสร็จในก่อนเวลา10 โมงครึ่งต้องเสร็จฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องสร้างคุณงามความดีนะโยมเมื่อเรามีการสร้างคุณงามความดีต้องประกาศด้วยเทพบุตรเทวดาอินพรหมได้รับทราบเพื่อท่านเหล่านั้นจะมาอนุโมทนาร่วมกับเราแล้วก็จะเป็นสื่อให้เราเนี่ยบุญที่เราทำเนี่ยเอาจะแผ่บุญกุศลไปให้ไผบางครั้งคนที่เขาตั้งใจจะทำบุญไปให้เขานั่นน่ะเขาบ่สามารถมาร่วงรู้รับรู้อนุโมทนาได้เขาก็ต้องอาศัยบุรุษไปรษณีย์เนี่ยเนาะเทพบุตรเทวดาเนี่ยกันเนาะนำเอาข่าวสารของบุญของกุศลไปบอกไปกล่าวพุญาติวงศาสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาตั้งใจกระทำบุญเนี่ยไปรอดไปถึงเขาวันนี้จะได้ทำบุญตานสะพานญาติโยมถ้ากลัวโควิดก็ไปนะเนอะถ้ากลัวก็นั่งอยู่บ้านเนี่ยสาธุอนุโมทนากับอาตมะก็แล้วกันนะก็จะไปที่ไหนก็ขาดจะไปตกจะไปประมาทใส่หน้ากากสัก2 ชั้นชั้นในก็เป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกจะเป็นผ้าก็ดี
หน้ากากผ้านั่นน่ะอันนี้กันได้95-96%บนน่ะแต่ว่าใส่หน้ากากทั้งสองชนิดนั่นน่ะมันจะหายใจฝืดน้อยที่ยมหายใจฝืดนั้นนึ่งยมบ่ได้ออกกำลังกายแลอ้วนตัวเก่ามา แต่นายมเพราะว่าระบบการหายใจเกี่ยวกับปอดกับหยังเนี่ยเขาอยู่บ่ได้นั่งอยู่ที่เก่าหรือว่าจะเตี้ยวไปหันไปนี่มันก็เป็นการบริหารร่างกายจะอย่างอาตมาภาพออกกำลังกายถึงวันเหมือนกันโมยักษ์ทานกันอย่างการนักเองนะญาติโยมอาตมาใส่หน้ากากส่องจันเตียวขึ้นวันใดได้เขาถามว่าอิดก็ตุลุงไม่อิด คือบาเพลียบาอย่างใดๆทั้งสิ้นแสดงว่าหายใจฝืดเพราะเอามาคิดเลยว่านี่เป็นผลกำไรอันเกิดจากการเอาออกกำลังกายระบบการหายใจเลยปกติปอดมันได้ขยายฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ก็สัพเพเหระเนาะมาอู้จ่าญาติโยมฟังถึงวันเนี่ยญาติโยมชีวิตของหมู่เฮาเนี่ยการดำรงอยู่ชีวิตเนี่ยเขาก็โอ้กันตลอดเวลาเนาะบ่าความทุกข์ความสุขเนี่ยทุกคนก็ปรารถนาแบบว่าปี64และปีใหม่ปีนี้ปี65นะเป็นว่าคนใดก็ตามญาติโยมได้สร้างได้ทำอะไรอย่างได้ติดกับอะไรอย่างนะจนฝังจิตฝังใจเป็นที่ฮักเนี่ยเกิดมีที่ไหนที่ทุกข์ก็เกิดมีที่หันนี่เอาเป็นคนยึดมั่นถือมั่นจริงจังจริงใจมีอุปทานอันนี้ของกูอันนี้ลูกกูอันนี้ผัวกูอันนี้เมียกูอันนี้ตุ๊กู ของทุกอย่างเป็นของกูหมดกูจะต้องอยู่กับมันเท่าตายญาติโยมของกูต่างๆเนี่ยบางครั้งท่านทั้งหลายเชื่อก็เฮาย่ำตายเด้อมันไปก่อนเฮาเนี่ยเฮาได้พลัดพรากจากมันไปซึ่งมันเป็นสิ่งที่เฮาฮักที่สุดเมื่อสิ่งที่เฮาฮักเนี่ยมันจากไปให้เป็นทุกข์ก็ตัวกูนั้นเป็นทุกข์ญาติโยมเป็นทุกข์อย่างขนาดบางคนฮักคนนั้นฮักคนนี้ฮักของนั้นของนี้ของนั้นหายไปให้ทุกข์ผัวตายให้เมียตายให้ลูกเต้าตายให้ดินทุรนทุรายบางทีก็ช็อกไปเพราะเอาไปฝังใจฮักนักลำไปแต่ถ้าฮักด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมฮักอยู่ในธรรมนั่นน่ะบ่มีความยึดมั่นมีอุปทานมันก็จะเกิดทุกข์ไม่ได้ญาติโยมตึงวันเนี่ยเอาเป็นทุกข์เพราะเอาไปยึดมั่นเพราะเอาเป็นที่ฮักของเราแม้แต่สัตว์เดรัจฉานตายไปบางคนก็ให้บางคนสิ่งของตุ๊กตาก็ดีอย่างก็ดีเนาะที่ตัวเองฮักหรือของอะไรก็ตามได้หายไปเป็นทุกข์นั่งเหงากกเป็นกำกึดดินโลนไปถามเมื่อถามหมอที่อันที่นี่ว่าจะได้คืนก่อถ้าเปิ้นว่าเอานักแกเนอะจะได้คืนก็ยากป้องทุกข์ถ้าเปิ้นบอกว่าก็จะได้คืนอยู่มีทางทิศนั้นนี่นะ ยิ้มขึ้นไปหน่อยตั้งความหวังไว้เอาก็เข้าบ่ได้มันก็ต้องเป็นทุกข์ญาติโยมฉะนั้นบัดนี้สร้างในสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ขึ้นมาคำว่าบัดนี้สร้างก็คืออุปทานตัวเนี้ยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย
ก็ออกไม่ออกความเศร้าความโศกความทุกข์ก็เกิดจากสิ่งที่เป็นที่ฮักเกิดจากสิ่งที่เป็นที่ฮักญาติโยมทั้งหลายความเศร้าโศกเกิดจากความยินดีความเศร้าโศกเกิดจากกามความเศร้าโศกเกิดจากตัณหาสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยญาติโยมมันเป็นภัยทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นที่ฮักถ้าเอาบอกพ้นจากคำว่าฮักตัวนี้ไปยึดมันเนี่ยก็เกิดความเศร้าโศกเสียอกเสียใจได้อย่างมาก็มีความยินดีกระโดดโลดเต้นได้ทำการทำงานตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้สอบผ่านอันนั้นอันนี้ได้ของนั้นมาได้ของนี้มาได้ปล่อยใจคนนั้นมาเป็นสามีได้มายิงคนนี้มาเป็นภรรยาญาติโยมทั้งหลายมีความยินดีอย่างมากตื่นเต้นแสดงออกมาหึ่งหูหึ่งหันถ้าไปยึดมั่นมีความอุปทานสิ่งเหล่านี้ถ้ามันพลาดไปจากไปเกิดความเศร้าโศกเสียอกเสียใจครั้งแรกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสว่าดีใจแต่ถ้าจากไปนะญาติโยมมันเป็นทุกข์ฉะนั้นจะให้พ้นภัยจากสิ่งนี้ไปก่อนต้องมายึดมั่นแต่ให้มีไว้เรื่องความอัพเรื่องความยินดีของที่เขาได้มาเรื่องกามคุณสัมภายเป็นเรื่องที่รุนแรงดูข่าวกันฆ่ากันตายถึงวันละวันไปได้เป็น 2-3 ปียังปิ๊กมาฆ่าอยู่หันแม่ยิงเปิดไปมีอันใหม่มีผัวใหม่แค้นตามไปหาเรื่องหาราวแล้วยังไปฆ่าแฟนใหม่เป็นอยู่ฆ่าแฟนตัวเก่าอยู่ในที่สุดกูไม่ได้มึงจะได้ฆ่าเขาตายแล้วมาฆ่าตัวเองตายอันนี้ก็เพราะอย่างญาติโยมเพราะความหลงอันเกิดจากกามนั่นแหละมันเป็นไฟอย่างรุนแรงราคะอคิไฟคือราคะญาติโยมทั้งหลายมันสุ่มอยู่ในจิตในใจก็ทำให้เกิดทุกข์ได้ปี65นี่ละทิ้งอย่าพ้องเด้อตัณหาคือความอยากภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาบุนิสมายญาติโยมจากกามตัณหาไปความอยากได้นั้นอยากได้นี้อยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้ไม่อยากเป็นอย่างสักอย่างเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะเป็นทุกข์ทั้งนั้นทำให้จิตใจมัวหมองเศร้าหมองฉะนั้นสาธุชนญาติโยมในปีขานปี65เนี่ยพยายามมีความรักอันบริสุทธิ์โดยบยึดมั่นมาเป็นอุปทานฮักในธรรมะในเมตตาธรรมกรุณาธรรมแล้วต้องรู้ว่าทุกสิ่งที่เราฮักทุกสิ่งที่เราได้วันหนึ่งมันต้องจากไปวันนี้ค้าขายวันนี้ไปรับจ้างได้สตางค์มา500บางท่านยังทันถึงบ้านหมดต่างๆไปก่อนละบางคนเก็บไปได้คืนส่งคืนก็ต้องจากไปต้องจกต้องจ่ายไปแต่เขาจะไปยึดว่ามันต้องเป็นของกูจะมาจ่ายแล้วเอาอย่ามากินเนาะเอาอย่ามาจ่ายซื้อนั้นซื้อนี้ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาบอกไปว่าสิ่งนั้นเป็นที่ฮักบางสิ่งบางอย่างสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เขายินดีที่มันเป็นกามเป็นตัณหาเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์แต่เมื่อมีความรักนะมีความรักมีความดิ้นรนเสาะหาแต่จะไปยึดมั่นถือมั่นว่าอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูนะอันนี้ตุเจ้าฝากไว้
ในต้นปี 2565ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้นำไปพิจารณาในชีวิตประจำวันของโยมขอคุณแห่งพระพุทธเจ้าทุกตนทุกองค์คุณแห่งพระธรรมเจ้าคุณแห่งพระสังฆเจ้าอันมีพระมหาอัญญากณยะเจ้าเป็นเขาพร้อมด้วยพระยะสาวกะเจ้าทุกตนคุณพ่อคุณแม่คุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌยะที่ได้ให้ศิลปะวิชาความรู้บุญศีลบุญธรรมบุญกินบุญทานบุญอักขการฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมาธิเจริญภาวนาที่ญาติโยมทั้งหลายได้ปั้มเพ่งมานั้นบุญเหล่านี้เป็นของจริงบุญเหล่านี้เป็นของแท้ที่โยมได้ให้ทานรักษาศีลได้ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนาก็ขอบุญเหล่านี้เป็นพละปัจจัยอันแรงกล้ามาปกป้องคุ้มครองรักษาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนและที่บ่ได้ฟังก็ตามขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคาเปียธิภัยพิบัติอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำมากาอย่าได้เกิดมีแก่ญาติโยมที่มากาขึ้นเนอญาติโยมเนอทำสิ่งใดมีสติสัมปชัญญะอยู่ในจิตในใจคิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็อู้ญาติโยมทุกอย่างนั้นจะเกิดผลดีและโยมมีความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งหนึ่งประการใดขอความมุ่งมา่ปรารถนาเหล่านั้นจงสำเร็จผลสมดังคำมักคำปรารถนาสมดังคำพรที่ตรัสว่าอายุวันนะสุขะพละเหมือนกันทุกผู้ทุกคนอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 วันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากอาจารย์ประครูอดุลศิลกิจเจ้าอาวาสวัดธาตุคำท่านจะได้กล่าวคำสอนในวันขึ้นปีใหม่1 มกราคม 2565 ในปีนี้ขอเมตตาธรรมนำเสนอหลักธรรมดีๆไปสาครับเจริญพรสวัสดีปีใหม่ท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายปีเก่าพุทธศักราช 2564 ได้ล่วงไปอีกวาระหนึ่งบัดนี้ปีพุทธศักราช 2565 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบณวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เราท่านทั้งหลายตื่นขึ้นมาในวาระปีใหม่เราก็ขอให้ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆและความบดีทั้งหลายทั้งปวงก็ล่วงไปกับปีเก่าเรียบร้อยแล้วต่อไปปีใหม่เราก็ตั้งจิตใจให้มันดีแล้วประพฤติแต่คุณงามความดีในหลักแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้มีสติสัมปชัญญะทุกเวลาว่าเราจะทำจะพูดจะคิดในขณะนี้เราทุรนทุรายเมื่อเราประสบเหตุร้ายหรือภัยพิบัติโดยเกินเหตุและเราก็มีปัญญาในการที่จะทำสิ่งที่มันบดีดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะนั้นใช้คู่กับปัญญาเมื่อมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาหาเหตุหาผลหรือหาสิ่งที่จะทำให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นไปในโอกาสปีพุทธศักราช 2565 ได้มาถึงนี้ขอให้ทุกท่านได้มีสติสัมปชัญญะและใช้ปัญญาวิจารณญาณประกอบการให้เกิดความสุขยิ่งขึ้นไปขอให้ทุกท่านได้รับพรแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือจตุรพิธพรชัย4ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
แต่การที่จะมีอายุวันนะสุขภาละนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเราจะต้องเป็นผู้มีอัปปจยนธรรมนั่นก็คืออภิวาทานสีลิสะนิจจังได้แก่การผู้เป็นผู้มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้อภิวาทตั้งจิตใจของตนให้แช่มชื่นเบิกบานแม้มีสิ่งใดเข้ามากระทบใจก็บ่หวั่นไหวเกินเหตุหรือว่าบ่มีจิตตกตั้งจิตตั้งใจด้วยสติสัมปชัญญะพยาปัญญาของเฮาสร้างคุณงามความดีหรือว่ากอบกู้ในสิ่งที่บดีคือเกิดดีขึ้นก็จะเป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละในที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตตำแหน่งหน้าที่การงานขอให้มีความสุขกายสบายใจขอให้ได้สมปรารถนาจงทุกประการตลอดปีพุทธศักราช 2565 เถิดคือความจริงของชีวิตธรรมะคือความจริงของโลกธรรมะของพุทธเจ้าเป็นผู้คัดแยกสิ่งที่เป็นบาปกรรมทั้งปวงออกจากจิตใจของเราธรรมะของพุทธเจ้าระงับยุติสิ่งที่เป็นบาปกรรมเท่าเคราะห์ร้ายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเราธรรมะของพุทธเจ้าชำระล้างความชั่วทั้งปวงมิให้เกิดขึ้นในดวงจิตของเราธรรมะของพุทธเจ้าก็หมายถึงสมาธิมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วพึ่งพาสมาธิอาศัยสมาธิเสมอเหมือนกันหมดทุกคนสมาธิเป็นผู้ที่กำกับกำหนดควบคุมความคิดคำพูดการกระทำของเราให้เกิดคำว่าสำลิดผลมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วพึ่งพาสมาธิอาศัยสมาธิตลอดเวลาทุกขณะลมหายใจสมาธิมีความสำคัญมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราทุกขณะลมหายใจเรียกว่าสมาธินั่นเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเราสมาธินั่นเปรียบเสมือนบิดามารดาของเราเปรียบเสมือนครูอาจารย์ของเราเป็นผู้เตือนสติเราให้เรามีสติสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรากระทำเท้าขวาเท้าซ้ายที่เราย่างมือขวามือซ้ายที่เราถือจับวัตถุสิ่งของต่างๆอวัยวะอายตนะทุกส่วนเราจำเป็นต้องอาศัยสมาธิเป็นผู้กำกับกำหนดควบคุมอวัยวะอายตนะต่างๆให้เกิดความดีงามให้เกิดความงอกงามกับชีวิตของเราสมาธิเป็นความจริงของชีวิตมนุษย์ทุกๆคนสมาธิเป็นความจริงของโลกเรียกว่ามนุษย์จะมีศาสนาไม่มีศาสนาต้องพึ่งพาสมาธิอาศัยสมาธิจัดการชีวิตของเราทุกขณะลมหายใจสมาธิของพระพุทธเจ้าเกิดจากการนั่งพระวิปัสสนากรรมฐานพระวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องกรองน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด
พระวิปัสสนากรรมฐานเปรียบเสมือนเครื่องคัดแยกผลไม้เก